my last class with you, and I'm looking forward to that. And I would like to organize this last class a little bit different than the last 3 months. ตอนนี้ก็เป็นบรรยายครั้งสุดท้ายของอาจารย์นะครับก็อาจารย์บอกว่าอยากจะในช่วงบรรยายเนี่ยจะจัดการให้มันลักษณะของการบรรยายให้ต่างจาก2-3 ครั้งที่ผ่านมานะครับ As I announced yesterday, I would like to leave with you or to send it to you tomorrow 3 questions for a take-home test. คือแล้วเมื่อวานที่บอกแล้วนะว่าจะให้3 คำถามนะครับมี3 คำถามไม่ให้การทำtake home test ครับ And I will ask one of my colleagues to translate it into Thai, and you can also write it in Thai. But I already will share now the 3 questions with you. แล้วนะ Yeah. ก็คำถามเกี่ยวกับ3 ข้อนะครับอาจารย์บอกว่าคำตอบที่ภาษาไทยไม่เป็นไรเพราะว่ามีคนช่วยแปลให้นะครับจะได้จะบอกให้3 ข้อ Roughly. Yeah. The first question is about what are the most important factors to prevent violent political conflicts within a state. What are the most important factors to prevent violent political conflicts within a state? อะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ป้องกันให้เกิดความขัดแย้งความรุนแรงภายในรัฐอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือการใช้ความรุนแรงภายในรัฐเป็นคำถามแรกนะครับ Can you repeat? Okay. What are the most important factors to prevent violent political conflicts within a state? ความขัดแย้งนะฮะที่รุนแรงในทางการเมืองนะฮะความขัดแย้งที่รุนแรงในทางการเมืองภายในรัฐภายในรัฐอะไรคือความขัดแย้งอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่ป้องกันอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ป้องกันให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงในทางการเมืองภายในรัฐ As I said, I will send, or my colleague, who is her name, she will send you the Thai version เดี๋ยว of this. คำถามเต็มเลยนะเดี๋ยวจะส่งให้เป็นภาษาไทยนะในอีเมลนะครับCan please one of you start writing on a piece of paper your email addresses? อีเมล Yeah, email addresses. เดี๋ยวพวกเราช่วยเขียน On one piece of paper, so that อีเมลของตัวเองไว้ด้วยนะครับส่งให้อาจารย์นะอีเมลใส่กระดาษใส่กระดาษส่งให้อาจารย์ there's just only one paper, and you all write your email address. เรียนด้วยนะเดี๋ยวจะลงมือเดี๋ยวใส่เดียวได้So I wait till I start with the second question. What I can say in between is that Ajahn Srisampok, my colleague, he has to leave at 11:30. So I think it's fair enough because we worked over the time in the past. And I propose we only have a 5 minutes break. เดี๋ยวนี้ผมจะต้องไปออก11:30นะครับนะก็อาจจะต้องเล่นหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าจะบอกว่าในคลาสที่ผ่านมาเราก็เกินเวลาไปเลยก็ดีนะไม่ต้องพักก็ได้ครับ5 นาทีพักงานหน่อยนะ Break is not necessary. The break is not necessary. Okay, so nobody needs that. ไม่ต้องเบรกก็ได้นะว่าเรานั่งสต็อปไปเลยนะแล้วตอนบ่ายแล้วบ่ายเรายกเว้นยกเลิกบ่ายไม่มีอาจารย์มีสอบอาจารย์มีสอบทุกสอบตอนบ่ายที่ปกติรีบครับแล้วนั่นก็เลยสอนเดี๋ยวไปนั่งใหม่ไปนั่งใหม่
Okay, now the second question. คำถามสองนะ What are the most effective tools to promote peace building between states? What are the most effective tools, strategies, and mechanisms to promote peace building between states? อะไรเป็นเครื่องมือนะที่มีประสิทธิผลที่สุดนะฮะในการส่งเสริมสันติภาพภายระหว่างรัฐอะไรเป็นเครื่องมือหรือว่ากลไกที่มีประสิทธิผลที่สุดในการสร้างสันติภาพในการสร้างสันติภาพระหว่างรัฐนะครับคือที่มีประสิทธิภาพที่มีประสิทธิผลที่มีประสิทธิผลที่สุดในการสร้างสันติภาพระหว่างรัฐAnd the third question is, what can civil society organizations contribute to peace building in the Deep South of Thailand? คำถามสามนะว่าบทบาทของภาคประชาสังคมเนี่ยในการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ควรจะเป็นอย่างไร What can civil society organizations contribute to peace building in the Deep South of Thailand? ภาคประชาสังคมเนี่ยควรจะมีบทบาทในการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ And you have 3 pages for that, for each one page. Three pages for what for each question or three No, pages? one page for One each page question. for each All question. together 3. หนึ่งหน้าหนึ่งคำตอบหนึ่งคำตอบหนึ่งหน้าคำถามหนึ่งข้อเนี่ยตอบหนึ่งหน้ากระดาษขอเพียงแค่หนึ่งหน้ากระดาษเท่านั้นต่อหนึ่งคำถามเพราะก็คือต้องตอบคือ3 หน้านะ Stating or writing? เขียนจะ writing or type อาจารย์ไม่เขียนว่า handwriting or email No, I would prefer you can write it in Thai, no? เดี๋ยวอาจารย์อ่านไม่ออก On your computer. So send back is through email yeah, and send back through email to my address and the address of my colleague. ก็ต้องนั่นอยู่แล้วต้องเขียนต้องอยู่แล้วว่าส่งไปทางอีเมลนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกแล้วก็อีเมลอาจารย์หรือว่าเลขาของอาจารย์จะบอกอีเมลไว้ให้ And what is the adequate timing for that? เวลาที่เหมาะสมที่เราอยากจะ What's ใช้ใน the การ standard here? Yes. for this questions ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงวัยที่กับเป็นผสมนะ เวลาที่เหมาะสมในการคำตอบเราเนี่ยแค่3 หน้า1 ข้อ 1 หน้า 3 หน้าเนี่ยผมว่าใช้เวลาไม่มากหรอก ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ เทคโนไม่เป็นไรเทคโนเวลากลับไป ไม่ ที่ กับเราไปอ่านปัญหาอยู่ที่อ่านไง 3 วันไหวไหม3 วันผมไม่ควรเกิน3 วันเทคโนเองไม่ควรเกิน3 วันอยู่แล้วตีก็เอาวันเดียวเลยอันนี้3 ข้อเลย3 วันขาด จัดอังคารอย่าเดินผิดเล่นอังคารTuesday Next week. yeah around 3 days that should be enough okay enough Good. by midnight of Tuesday like bachelor student ขีดเส้นตายแล้วก็ความที่จะมา
And to make it easier for you, I will start by summarizing and reflecting on all the 3 classes we had so far, and I will add for today how to manage peace processes. สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปประเด็นสำคัญที่คุยกันนะฮะที่บรรยายไปแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เติมบางส่วนเนี่ยเติมบางส่วนเรื่องของการสร้างสันติภาพนะครับการสร้างสันติภาพและสรุปประเด็นสันติภาพเป็นยังไงนะครับ So please ask questions as much as you can to make your work on the task easier. แต่ว่าถามคำถามให้มากที่สุดนะครับนะฮะเพื่อว่าเราจะได้เข้าใจและตอบคำตอบในแบบถามสอบได้นะครับนะนะครับ Okay, and the first class was about how traditional peace building from above is and has worked within states and between states. Yeah, so the first class, you remember, we talked about traditional peace building in the world within states and between states. ในตอนวันแรกนะครับเราพูดถึงเรื่องของวิธีการแบบเก่าแบบที่เคยทำกันมานะครับนะในการจัดการเรื่องความขัดแย้งเรื่องสร้างสันติภาพนะการแบบเก่าภายในรัฐแล้วก็ระหว่างรัฐนะฮะวิธีการจัดการเรื่องสันติภาพนะครับ And today I will emphasize more the academic side, the scientific side, looking at these aspects of peace building. And therefore I have always written down what are the discourses in academia on these topics. วันนี้เราจะไฮไลท์หรือเน้นจุดที่สำคัญคือว่าในทางวิชาการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะมีจุดมีสำคัญยังไงในมุมมองหรือวัฒนธรรมหรือเรื่องของสร้างสันติภาพในอันนี้นะครับนะวันนี้จะพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ So the classical concept how to achieve peace within a state is often called liberal peace. คอนเซ็ปต์หลักนะฮะในทางวิชาการนะฮะก็คือการสร้างสันติภาพในโมเดลเนี่ยเขาเรียกว่า liberal peace นะคือการสันติภาพนะในแบบเสรีนิยมการสันติภาพในแบบเสรีนิยม And one could say that liberal peace has 6 aspects which should ideally be all co-constitute the liberal peace. But in many countries, not all of them are present. ก็จะมีองค์ประกอบ6อย่างนะครับกระบวนการสร้างสันติภาพในแบบ liberal peace นะฮะซึ่งอาจจะบางประเทศก็ครบบางประเทศก็ไม่ครบนะฮะแต่ว่านี่คือองค์ประกอบที่สำคัญมี6อย่างด้วยกัน So liberal peace has a constitutional democracy and has the monopoly of force, meaning that only the state is allowed to apply violence. Other actors, if they disturb that, then it's not a liberal peace situation. ทั้งสองปัจจัยแรกที่สำคัญนะครับคือว่าจะต้องมีระบบการเมืองทับไปตามรัฐธรรมนูญนะครับนะแล้วก็จะมีรัฐที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายสูงสุดนะครับนะฮะสองอันนี้นะครับนะและตัวที่สำคัญนะก็คือตัวแรกเนี่ยคือเรื่องของการที่มีรัฐที่มีอำนาจสำคัญอำนาจสูงสุดนะฮะในการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะคือถ้าขาดนี้แล้วก็ไม่สามารถจะดำเนินการเรื่องสันติภาพได้นะครับนะขาดเรื่องของรัฐที่มีอำนาจในการดำเนินการกฎหมาย So another element which is regularly mentioned under the label of liberal peace is the rule of law. อีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสันติภาพแบบเสรีนิยมก็คือหลักนิติธรรมนะฮะหลักนิติธรรมกฎหมายนะครับหลักนิติธรรม rule of law. And often it is argued, so the liberal peace concept with these 3
features, this is the classical state. The state has the monopoly of force, there is a constitution guaranteeing some basic democratic rights and ensuring the rule of law. สันติภาพแบบเสรีนิยมเนี่ยนะฮะสามองค์ประกอบแรกเนี่ยอันนี้สำคัญหรือว่าสำคัญมากนะฮะสามองค์ประกอบแรกนี้ก็คือการที่มีรัฐธรรมนูญนะฮะที่ให้สิทธิกับประชาชนนะครับนะฮะประชาธิปไตยนะฮะในตามรัฐธรรมนูญนี่คืออันแรกอันที่สองคือมีรัฐซึ่งมีอำนาจทางกฎหมายสูงสุดในการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะฮะและอันที่สามคือจะต้องมีหลักนิติธรรมนะครับหลักนิติธรรมสามองค์ประกอบ Then later these other three elements were added. The first element which was added to the classical liberal state was when politicians are competing with each other, they have to make their parties attractive. So they have to do something for socio-economic development so that the poor people or people who are less advantaged, that they have an attraction why they vote for a particular party. So that was the first element which was added to the classical liberal state. ทีนี้ไอ้สามปัจจัยแรกเนี่ยนะครับที่พูดถึงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นรูปแบบที่เป็นแบบคลาสสิกนะแบบดั้งเดิมเลยนะของรัฐแบบประชาธิปไตยนะครับที่การสร้างสันติภาพรูปแบบดั้งเดิมในแง่ของการสร้างรัฐนะครับนะในแบบสันติภาพในแบบประชาธิปไตยแต่ว่าต่อมาเนี่ยนะฮะไอ้รูปแบบนี้เนี่ยก็ถูกเติมเข้าไปด้วยอีกปัจจัยหนึ่งเข้าไปหนึ่งปัจจัยเติมที่ปัจจัยเรื่องของการมีการพัฒนาการในทางเศรษฐกิจและสังคมอันนี้เหมือนกับว่าในประเทศในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยพรรคการเมืองหรือว่าการแข่งขันในทางการเมืองเนี่ยก็จะต้องเสนอนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เพื่อจะเข้าสู่เป็นรัฐบาลวันนี้คือก็ต้องมีแนวคิดเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของรัฐนะครับ On a similar reading, another element was added, particularly by those parties who try to get the votes of the less well-off people, particularly of the lower classes, of the working class, or even of people living in poverty. They said the liberal piece should also have a kind of social democratic element, meaning promoting social justice and creating a tax system which moves money from the rich people to the poor people. อีกปัจจัยเติมเข้ามาครับนอกจากในเรื่องของการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจแล้วเนี่ยอีกปัจจัยที่เติมเข้ามาก็คือเรื่องของนโยบายในการสร้างความยุติธรรมในทางสังคมนะครับ social justice อันนี้หมายความว่าเรียกว่าสังคมประชาธิปไตยนะของเรื่องสังคมประชาธิปไตยสวัสดิการหรือว่าระบบการเสียภาษีที่กระจายรายได้นะจากคนรวยไปสู่คนจนอะไรอย่างนี้นะเนี่ยคือเรื่องของหรือว่าสวัสดิการสังคมอะไรพวกนี้นะครับผู้ช่วยคนจนเนี่ยเพราะนี่คือไอ้ปัจจัยเนี่ยจะเข้ามาเติมอีกอันหนึ่งเพราะว่าภาคการเมืองการแข่งขันในทางการเมืองเนี่ยผมก็ต้องมีการนำเสนอนโยบายเรื่องของสวัสดิการสังคมเพื่อจะช่วยเหลือคนจนคนไร้โอกาสนะให้เข้าไปสู่การมีส่วนร่วมในทางการเมืองด้วยนะว่านี่คือปัจจัยเรื่องของสังคมเรื่องของปัจจัยเรื่องของเรียกว่าความยุติธรรมในทางสังคมเนี่ยนะก็เติมเข้าไปปัจจัยนะครับ And the latest development is that some people say, well, if you have a very pluralistic state with several identity groups and you have big differences among these people with respect to how the state should be managed, you also need to think about how can you create a culture of peaceful conflict resolution. So you have to introduce, for example, elements of multiculturalism.
that you explicitly acknowledge people with different religions, different ethnicity, different languages, different culture. อีกปัจจัยหนึงนะครับที่สำคัญที่ตามมาก็คือการสร้างวัฒนธรรมเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติครับวัฒนธรรมการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันตินะครับนะหรือเป็นวัฒนธรรมสันติภาพเองนะครับนะอันนี้หมายความว่าส่งเสริมความหลากหลายวัฒนธรรมที่ส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรมศาสนาทางเชื้อชาติทางด้านของความคิดความเชื่อยอมรับการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายนะครับนะเพื่อจะให้เกิดความอดทนอดกลั้นในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยวิธีทางสันตินะครับ Now, this is now often called, this is the theory of liberal peace with 6 elements which have to be in place to create a peaceful internally state. อันนี้ก็เป็นหลักการที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นหลักการที่สำคัญที่อยู่ในวัฒกรรมสันติภาพแบบเสรีนิยมนะครับนะวัฒกรรมสันติภาพแบบเสรีนิยมซึ่งมีองค์ประกอบเนี่ยทั้ง6อย่างเนี่ยนะครับนะที่จะนำไปสู่การสร้างรัฐเสรีนิยมที่มีที่สร้างสันติภาพนะครับ Now the critics of this theory, they say, with this idea might apply to not more than 30 to 50 countries in the world. But we have 200 countries, and many of the 200 countries, they don't fulfill all these criteria. Take China, there is no constitutional democracy. Nevertheless, we would say China is a quite peaceful country internally. Or to give another example, if you look at Vietnam, Vietnam also has no constitutional democracy, but if you look at the assessment in the peacefulness of states around the world, this map I showed you from Australia, they said that that country, Vietnam, is more peaceful than Thailand. So maybe this theory is wrong. We have to accept that so-called hybrid peace can also be achieved without this or this or this. ก็มีบทวิจารณ์นะครับมีบทวิจารณ์รู้สึกเนี่ยโมเดลliberal peace เนี่ยนะฮะมีคนที่วิจารณ์ว่ามันไม่ได้ใช้ได้กับหลายประเทศทั่วโลกนะครับนะคืออาจจะครบเนี่ยทั้ง6ปัจจัยที่ว่าเนี่ยที่ประเทศที่มีครบเนี่ยในโลกเนี่ยก็มีน่าจะมีทั้ง30ประมาณ30หรือ40ประเทศนั้นนะจาก200กว่าประเทศทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยเป็นจริงเท่าไหร่ในการเอามาประยุกต์ใช้กับประเทศส่วนใหญ่ในโลกนะเพราะว่าก็มีบางกรณีบางประเทศซึ่งมีสันติภายในประเทศนะมีสภาพสันติภายในประเทศนะโดยที่อย่างตัวอย่างเช่นเนี่ยจีนนะเป็นจีนเป็นต้นนะครับนะก็ไม่มีข้อนี้ไม่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็สามารถจะสร้างภาวะสันติภายในประเทศได้ค่อนข้างดีหรือว่าเวียดนามเป็นต้นนะครับนะก็ไม่มีรูปแบบประชาธิปไตยแต่ว่าก็สามารถจะสร้างสันติภายในประเทศได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อยู่ในแรงระดับค่อนข้างสูงด้วยอย่างกรณีเราได้แผนที่เราที่ออสเตรเลียก่อนที่แรงอันดับประเทศทั่วโลกที่มีสันติภาพหรือว่าภาวะสันตินะฮะเวียดนามก็สูงกว่าประเทศไทยด้วยในภาวะสันตินะครับนะฮะก็แสดงว่าน่าจะปัจจัยทั้ง6อย่างที่ว่าเนี่ยจะมาใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับในประเทศทั่วโลกแต่จะมีการผสมก็เสนอว่าอาจจะมีการผสมนะ So if you study the literature on peace within states, you will now find these two schools disputing with each other. The liberal peace school and the school which is called themselves sometimes the hybrid peace
peace, meaning, let's be realistic. We can give up some or the other factor, but it's still important to have peace as negative peace, that the state has only the monopoly of force. That's most important. ก็ในเอกสารในตำราในเรื่องสิทธิสันติภาพที่เรามีตอนนี้นะตำราทางวิชาการนะเห็นได้ว่ามีการพูดถึงโมเดลเรื่องของสันติภาพนะในสองแบบนะที่มีโคโตเยงแบบแรกคือแบบที่ว่าเนี่ยนะ liberal peace นะแนวคิดแบบแรกแนวคิดที่สองเนี่ยคือว่ามีโต้แย้งนะก็คือว่าเป็นไฮบริดเขาใช้คำว่าไฮบริด peace นะก็คือสันติภาพในแบบรูปผสมสันติภาพในแบบรูปผสมนะแบบทางแบบกับรูปผสมหรือว่าอาจจะองค์ประกอบบางอย่างนั้นในนี้เอามาใช้นะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่เป็น liberal peace นะก็คือใช้แบบผสมนะก็อาจจะได้นะครับ Some interested parties also say this is Asian democracy. It's different from Western democracy. So they use that term. Asian democracy or Asian style democracy can create hybrid peace. We don't need all of this. เพราะฉะนั้นนักคิดนี้ก็เลยมองว่าประชาธิปไตยในแบบเอเชียนะฮะประชาธิปไตยในแบบเอเชียคือประชาธิปไตยแบบผสมนะฮะผสมพันธุ์ทางแบบนี้ก็จะสามารถจะสร้างรัฐอีกแบบได้แต่มันจะมีต้องครบทั้งหกอย่างนี้ครับนะ Any question or comment on this? มีคำถามอะไรไหมหรือคอมเมนต์อะไรไหมนะนี่นะครับ This is all about the first question I gave to you. Can liberal peace and have no monopoly of force because like peace between the state, they have no monopoly of force but can be peace. No, that's difficult. Or it's unlikely. Look at Syria right now. Syria is a state where there is no monopoly of force. The state cannot control it. There are many other actors. Can we look the state like the global one? The global is one state. Have no monopoly. Well, if there is an arrangement between the state and the other groups which control weapons, then it's possible. One case of this kind, do you know which country that is? That is Lebanon. In Lebanon, there is no internal violence, but no monopoly of force, because many of the armed groups which are not in the government, they can at any time use force. For example, some of the non-state armed groups in Lebanon, they attack Israel. And it's not the state of Lebanon. It's other groups close to Iran who apply this force and who have this situation that they don't apply violence in the state but outside of the state, against the will of the army of Lebanon. ก็มีรูปแบบของรัฐบางอย่างนะครับนะที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องใช้มีรัฐที่เป็นศูนย์ในการใช้อำนาจสูงสุดนะครับนะคือหมายความว่ากลไกอำนาจสูงสุดของรัฐเนี่ยไม่มีนะในการกำลังใช้อำนาจสูงสุดในภายในรัฐจะเป็นอย่างนี้ปัจจัยนี้ก็จะมีบางรัฐที่อยู่ได้แต่ว่าอาจจะไม่มีสันติก็ได้นะตัวอย่างเช่นของซีเรียตอนนี้นะก็คือไม่มีตัวนี้อำนาจสูงสุดของรัฐในการใช้กำลังนะก็คือว่านั่นคือไม่มีภาวะสันติเกิดขึ้นแต่ที่กรณีหนึ่งที่มีภาวะสันติไม่มีอำนาจสูงสุดของรัฐเนี่ยก็คือเลบานอนนะครับนะในกรณีเลบานอนเนี่ยคือว่าไม่รัฐเนี่ยไม่สามารถจะคุมการใช้กำลังภายในรัฐเลบานอนได้เพราะว่ามันจะมีกองกำลังติดอาวุธ
ที่ไม่ใช่รัฐอยู่หลายกลุ่มนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเลบานอนจะมีรัฐพิเศษแต่ว่าถึงแม้จะมีกองกำลังติดอาวุธอื่นๆที่ไม่ใช่รัฐอยู่ในเลบานอนเนี่ยแต่ว่าก็มีภาวะสันตินะฮะแต่ว่ากองกำลังพวกนี้ไปต่อสงครามกับประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านไปโจมตีกองกำลังพวกนี้ไปโจมตีอิสราเอลเนี่ยก่อเหตุที่อิหร่านอย่างเงี้ยนะคือกลายว่าแต่ว่าไม่ก่อเหตุภายในประเทศตัวเองนะครับเพราะว่าthey didn't fight each other within the state of Lebanon because they know that then they are become too weak vis-a-vis Israel. So they still want to ensure that Lebanon stays in the situation as it is now, that there is no internal war, but they want to keep the force because they think that the state forces of Lebanon are too weak. So they need other forces. Yeah, and because of the political character of the country, they cannot agree on one policy. It's because the Christians and the Muslims in Lebanon are so divided. โดยเลบานอนนะครับทั้งที่มันมีสันติภายในแต่ว่ามีกองกำลังติดอาวุธหลายกลุ่มนะครับรวมทั้งของรัฐด้วยนะที่เป็นอย่างนี้ได้นะฮะก็เพราะว่ามันมีข้อตกลงยอมรับร่วมกันระหว่างกองกำลังติดอาวุธหลายกลุ่มรวมทั้งรัฐด้วยว่าจะต้องอยู่อย่างสันติไม่งั้นแล้วเนี่ยอิสราเอลทำลายนะนี่คือกดดันในอิสราเอลมาที่ว่าเลบานอนก็คือทุกกลุ่มเนี่ยกองกำลังเนี่ยคือว่ายอมว่าไม่รบกันเองนะฮะหรือโดนอิสราเอลยึดแต่ว่าในเรื่องการเนี่ยคือว่ากองกำลังพวกนี้ก็สามารถจะเป็นปฏิบัติการนอกประเทศนะโดยอิสระจากรัฐได้แล้วก็มันก็เลยมีอะไรพิเศษครับนะฮะแล้วก็ภายในประเทศมันมีความแตกแยกกันมากในแง่ของว่ามันรวมกันเป็นอะไรหนึ่งเดียวไม่ได้ในแง่ของกองกำลังอาวุธเพราะว่าคริสเตียนกับมุสลิมเนี่ยมันมีความแตกแยกกันสูงมากในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐนะฮะแล้วก็มีกองทัพหรือมันนอนเองนะแต่ว่ามันก็ไม่แข็งพอที่จะไปปราบกลุ่มอื่นได้วันนี้คือมันก็อยู่ได้เพราะว่าพิเศษตรงนี้นะครับ Many people, when they talk about the lack of a monopoly of force, they are thinking of countries like Nigeria, where Boko Haram is challenging the government forces regularly, or other countries in Africa where there are resistance movements who at any time can hit out at the official army of the state. ก็เวลาพูดถึงเรื่องของรัฐที่ไม่มีศูนย์กลางไม่มีอำนาจนำอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็บางอย่างเขาจะพูดถึงไนจีเรียนะไนจีเรียซึ่งรัฐบาลอ่อนแอแล้วก็กองกำลังติดอาวุธของโบโกฮารามนะครับนะฮะของพวกรุนแรงนะฮะก่อเหตุอยู่ประจำนะฮะตัวอิรักนะครับนะอันนี้ก็เป็นแล้วก็ในแอฟริกานะฮะในแอฟริกาก็มีปัญหาในรัฐที่อ่อนแอแบบนี้นะครับ So maybe you know that the most extreme case is now Libya, because Libya is no longer one Libya, because you have two governments and two or more monopoly of forces in the western and the eastern part of Libya. อีกเคสหนึ่งก็คือลิเบียนะครับนะลิเบียตอนนี้คือว่ามันก็มี2ระบบในประเทศเดียวกันนะสองรัฐในประเทศเดียวกันฝั่งตะวันออกตะวันตกกับนะแล้วก็จะอยู่ด้วยกันกับประเทศลิเบีย Yeah. And in Colombia, they had a similar situation when the FARC was still fighting the army of Colombia, but now they have created again in Colombia a monopoly of force. โคลอมเบียก็เคยมีปัญหานะครับนะฮะตอนฟาสที่ต่อสู้กับรัฐบาลนะฮะยาวนานมากที่โคลอมเบียแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือพยายามจะสร้างโมโนโพลีฟ
ฟอร์สโดยรัฐเนี่ยนะที่โคลอมเบียเนี่ยมันกลับคืนมาให้ได้นะครับนะก็จะมีกำลังแก้ปัญหานี้อยู่นะครับ You know the country which is a neighbor to Thailand, which has no monopoly of force? มีประเทศเพื่อนบ้านไทยอยู่ประเทศหนึ่งที่ไม่มีโมโนโพลีฟอร์สโดยรัฐนะที่ประเทศเพื่อนบ้านรู้ว่าประเทศไหนประเทศเพื่อนบ้านไทยไม่มาก Myanmar. There are several regions, particularly in Shan State, in Kachin State, which are not controlled by Can we change monopoly of force to no use of force? You can use that term as well. This term is used by this school very much, therefore also this school criticizing them, they also use the term. But you can change it. เป็นดูเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช้กำลังเลย no monopoly no use of force แทนที่จะผูกขาดอำนาจผูกขาดการใช้ความรุนแรงใช่ไหมเราน่าจะเปลี่ยนเป็นไม่ใช้ความรุนแรงเลยนะเป็นเป้าหมายจริงๆเพราะว่า because rule of law maybe violate by the monopoly of force anyway. Yeah, but you have to understand why this term was introduced in the first place, and that was when the system of nation state was created by kings and queens and other leaders of fiefdoms. It was all based only on force, because that was the key characteristic. The king claimed that he is in charge because he has the force, no one else. If someone else challenges him, there is no chance for him to survive because he cannot control in his territory this situation. So this is the start of the modern system of nation states. This came, all the other things came later. เหตุผลที่เป็นปัจจัยแรกการผูกขาดการใช้กำลังบังคับเนี่ยอำนาจสูงสุดเนี่ยในการใช้กำลังเนี่ยนะครับปัจจัยนี้เป็นปัจจัยแรกเพราะว่ามันจุดเริ่มต้นของการสร้างรัฐประชาชาติการสร้างเนชั่นสเตทในโลกเนี่ยนะฮะในยุโรปเนี่ยนะมันก็เกิดจากพวกกษัตริย์หรือว่าพวกเจ้าที่ดินหรือว่าพวกหรือว่ากษัตริย์หรือว่าราชินีเรื่องต่างๆตอนนั้นเนี่ยคืออยากจะตกลงแบ่งอำนาจกันว่าจะทำยังไงเรื่องของการจัดการเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็หลังจากนั้นแล้วคือตกลงกันได้ว่าคือตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยของอำนาจของกษัตริย์เนี่ยในการควบคุมก็คือการใช้กำลังนะใครมีอำนาจก็จะคุมดินแดนได้นะฮะก็แบ่งกันนะก็เริ่มต้นของรัฐประชาชาติที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยเกิดจากการใช้กำลังบังคับนะการใช้กำลังบังคับของแต่ละผู้นำนะครับนะทีนี้ก็เลยจุดเริ่มต้นในตอนนั้นก็เลยทำให้เหตุผลเรื่องของการทฤษฎีเนี่ยก็คือเขาให้ความเป็นเรื่องนี้เป็นตัวแรกของนะครับในเรื่องอำนาจสูงสุดของรัฐนะในการใช้กำลังครับเนี่ยผมขอพูดเป็นภาษาไทยเป็นเรื่องยากคือว่าเนี่ยด้วยเหตุผลเดียวกันเองนี้หรือเปล่าที่มันก่อให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงคือ with the same reason to make to establish the state the same reason is the cause of the violence conflicts nowadays and why the monopoly of force is the one of the elements to build the liberal peace, right? Because it's the same reason, the same cause of the violence, conflict, or war. Yes, I agree with you that there is a school of thought. This is, but it's not a hybrid peace school. It's another school. It's good that you mentioned that. There is one school arguing that the origin of violence is the creation of the modern state.
So the modern state per se is the evil. If the state would have not been created, there might be no violence. It's only a small school of thinkers who are convinced of that, but they are very sharp in their arguments, and if you would like to learn more about it, I would recommend some literature of that school. But most academics who do research on that, they would be skeptical of that school, not least because of the realpolitik argument, can we give up all states in the world? That will be very difficult, but it's good that you raised that. เป็นคำถามที่ดีว่าของเราคือถ้าไม่มีรัฐเลยเป็นอำนาจของรัฐสูงจะได้ไหมเพราะว่าจริงแล้วอำนาจสูงสุดของรัฐนี่เองก็ทำให้เกิดสงครามแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายต่างๆขึ้นในโลกนี้นะครับหรือว่าเราพีซเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตรงนี้เองหรือเปล่าใช่ไหมฮะที่เป็นปัจจัยแรกของการมีรัฐเนี่ยการใช้อำนาจสูงสุดคือมันขัดแย้งในตัวเองในตัวน้องนี่นะทีนี้คำตอบว่าวันนี้แล้วก็มีสำนักคิดอยู่อันหนึ่งนะนอกจากสองสำนักคิดอันนี้ที่ว่าพูดไปแล้วเนี่ยสองสำนักคิดอันนี้นะครับที่เราพีชกับไฮบริดเนี่ยนะมันมีสำนักคิดหนึ่งที่มองทำนองนี้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยการเกิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่เนี่ยการเกิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่ในโลกเนี่ยนะก็คือสาเหตุที่สำคัญทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดความขัดแย้งเกิดสงครามคือตัวสำคัญว่าการเกิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่นี่เองเนี่ยตัวที่สำคัญไม่สันติภาพขึ้นเพราะนี่ว่าก็ต้องทำลายยกเลิกรัฐซะเนี่ยอำนาจรัฐเนี่ยไปเลยก็ได้นะแต่มันไม่เกิดปัญหาอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าสำนักคิดอื่นนะก็โต้แย้งว่ามันในโลกความเป็นจริงเนี่ยใน realpolitik เนี่ยนะในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันก็คือมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในโลกเนี่ยพูดง่ายนะในเรื่องอำนาจเนี่ยเพราะฉะนั้นว่าก็เลยไม่ได้รับการยอมรับนะสำหรับที่นี้แล้วก็จะมาคิดอันนี้นะบอกว่ารัฐอำนาจรัฐสมัยใหม่เนี่ยตัวเหตุที่สำคัญเลยนะที่ทำให้เกิดความวุ่นวายสงครามก็เลยเป็นสำนักคิดหนึ่งที่มีอยู่แล้วก็มีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจเลยนะมีแหลมคมมากในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเป็นสำนักคิดที่ไม่มีอิทธิพลมากนักในทางการศึกษาในทางวิชาการแต่ว่าสองสำนักคิดที่พูดมาก่อนหน้านี้จะมีบทบาทสำคัญมากกว่านะครับ I will later show you a picture where all this started in 1648. เดี๋ยวจะอธิบายนะครับนะว่าทำไมมันถึงเริ่มยังไงนะในปี1648นะจุดเริ่มต้นของรัฐชาติสมัยใหม่นะที่เคยอธิบายไปแล้วนะ1648นะครับ And ironically, that was in the context of a peace process. แต่ว่าเดี๋ยวพูดต่อไปนะในเรื่องบริบทของรัฐบริบทของกระบวนการสันติภาพนะในเรื่องการอธิบายเรื่องบริบทของกระบวนการสันติภาพด้วยนะครับ Okay, but let's move on here. Are there any other questions or comments on how to make peace within a state? มีคอมเมนต์อะไรไหมในเรื่องนี้ในส่วนนี้นะครับมีไหมคำถามคอมเมนต์อะไร So then let's move from the traditional approach to the challenges in the 21st century. ก็ขยับมาจากอันนี้นะนี่ทฤษฎีแบบที่เคยมีมาในอดีตนะทฤษฎีแบบคลาสสิกแบบเก่าเนี่ยนะต่อมาก็จะคือเป็นทฤษฎีเรียกว่าใหม่ในศตวรรษที่21เนี่ยนะการท้าทายใหม่ๆนะครับในสถานการณ์ใหม่ๆในศตวรรษที่21เนี่ยเป็นยังไงบ้าง So now we have to differentiate between two types of states in the world. เราจะต้องแยกลักษณะรัฐออกเป็นสองประเภทรัฐต่างๆในโลกเนี่ยแยกเป็นสองประเภท And one type of state is one where the state powers decide we should unify all people within one identity. ทฤษฎีที่หนึ่งหรือว่า
รัฐเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเป็นผู้เดียวที่ตัดสินใจว่าจะทำยังไงถ้าไม่เกิดเอกภาพแล้วก็การแก้ปัญหาภายในรัฐตัวเองรัฐเป็นผู้ตัดสินใจคนเดียว So this is the classical centralized state, or also called nation state, a state which forms a nation where everyone is unified. And the most famous example is the state of France, a region in Europe which was extremely multiple, for example with respect to the languages. Till the early medieval period, there were at least 70 different languages spoken in the region of France. And the kings of France made sure that all languages which were not French were destroyed. Only one language has to be spoken. And they were very successful, and they formed the classical centralized state in Europe. แนวคิดที่สำคัญนะครับเป็นแนวคิดแรกที่บอกว่ารัฐเนี่ยเป็นผู้ที่จัดการศูนย์กลางรัฐทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการจัดการปัญหาทุกอย่างในรัฐตัวเองเนี่ยนะรัฐเดียวเนี่ยก็คือแนวคิดแบบฝรั่งเศสที่เรียกว่าแบบศูนย์กลางเน้นความศูนย์กลางของรัฐอันเดียวเป็นแนวคิดของฝรั่งเศสซึ่งเป็นลักษณะที่พัฒนาขึ้นมาจากประวัติศาสตร์การเมืองของฝรั่งเศสครับคือไม่ว่าตั้งแต่ยุคกลางจนถึงต้นยุคกลางพวกนั้นเนี่ยก็คือฝรั่งเศสเนี่ยมีลักษณะก็คือว่าในแดนที่มีภาษาอยู่ประมาณ70ภาษาภาษาท้องถิ่นที่แตกต่างกัน70ภาษาแล้วก็มีความแตกต่างกันมากแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะครับภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความคิดที่ว่าจะต้องลงศูนย์ฝรั่งเศสให้มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เดียวนะคือภาษาเดียวดังนั้นฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสก็เลยมุ่งทำลายภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสทำลายภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศส70ภาษาให้เป็นภาษาเดียวนะครับฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดในการที่ว่าสร้างรัฐที่มีอำนาจศูนย์กลางการสร้างเอกภาพในการจัดการปัญหาต่างๆเป็นแนวคิดแบบฝรั่งเศส Only one. Which king of France? Oh, that was more or less the whole series. They all were early medieval. Yeah. Since the 18th up to the 18th century, and they also got rid of the non-Catholics. But so the Protestants in France were pushed out, and Prussia was very happy to take them because they were so well educated. คือในโมเดลแบบฝรั่งเศสที่ว่าเนี่ยไม่ได้เกิดจากกษัตริย์องค์เดียวนะฮะมันก็ว่าต่อเนื่องมาแต่ต้นยุคกลางจนมาถึงศตวรรษที่18นะฮะนั่นคือว่ากษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยกระบวนการในการรวบศูนย์อำนาจแล้วก็สร้างเอกภาพแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งของเรื่องภาษาและศาสนาหรือว่าปราบพวกโปรเตสแตนต์นะฮะอะไรเงี้ยนะครับทำให้พวกโปรเตสแตนต์นี้เป็นเยอรมันโดยนั่นคือรัสเซียก็เลยรับพวกโปรเตสแตนต์เข้าไปซึ่งเป็นคนเก่งๆนั่นเลยเยอรมันเลยได้ผิด And there was one group of people on the island of Corsica. They were the only ones who could say their language. So this is only one region in France, which is the island of Corsica, in the Mediterranean Sea, where they speak Corsican language. And the French state tried to bring it out, but they didn't succeed. And there was a resistance movement up to the 1950s defending their language. And it was finally about 30 years ago that the French state said, okay, we do one exception, and that's the island of Corsica. We tolerate that you keep your own language.
ก็มีในฝรั่งเศสนะในประเทศฝรั่งเศสก็ทุกวันนี้ก็มีอยู่ที่เดียวที่ยังรักษาภาษาของตัวเองไว้ได้ในประเทศฝรั่งเศสก็คือเกาะคอร์ซิกานะครับเกาะคอร์ซิกาซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยหลายยุคหลายสมัยในประวัติศาสตร์พยายามจะบังคับหรือว่าทำลายภาษาชาวคอร์ซิกาเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ที่คนฝรั่งเศสไปคนคอร์ซิกาก็แบบมีการต่อต้านจนกระทั่งท้ายๆสุดแล้วเนี่ยก็คือประมาณ1950นะครับรัฐบาลฝรั่งเศสก็บอกว่าจะยอมรับว่าให้พูดภาษาฝรั่งเศสได้ให้พูดภาษาอื่นที่จะฝรั่งเศสได้คอร์ซิกาที่เดียวเลยครับในฝรั่งเศส Now, that was one model. The other model, as mentioned, is the model of the state nations, where the state accepts that there are very different national identities and they have to together in one state. And the most famous examples are no longer existing. That is former Yugoslavia and the Soviet Union, the USSR. Now, the most diverse country with a state character in the world most likely is India. รูปแบบรัฐแบบที่สองนะครับนะอันนี้ที่ต่างจากแบบแรกนะที่เป็นศูนย์กลางรัฐเดียวรัฐนะดิชั่นสเตทรัฐประชาชาติรัฐเดียวก็คือรูปแบบที่เรียกว่าเป็นรัฐที่เรียกว่า state nation ทุกวันนี้คุยไปแล้วนะครับก็คือประชาชาติรัฐนะไม่ใช่รัฐประชาชาตินะครับนะรูปแบบที่สองเป็นประชาชาติรัฐนะ state nation คือว่าหนึ่งรัฐหลายประชาชาติในรัฐของตัวเองนะครับที่มีความแตกต่างหลากหลายภาษาที่แตกต่างหลากหลายอยู่ภายในรัฐต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือโมเดลรูปแบบที่สำคัญเนี่ยที่ออกมาคือว่าซึ่งอดีตสหภาพโซเวียตแล้วก็อดีตรัฐยูโกสลาเวียนะครับนะคือโมเดลที่แบบนี้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ดีแล้วนะครับนะแล้วก็this one Now, currently India is the most. India ที่หนึ่งนะที่เป็นลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับนะคือ state nation. How do you feel? Well, others, if you take other federal states which have a multicultural setup, then one state which is first mentioned is Canada, because they have an English-speaking and a French-speaking section. อีกอันหนึ่งที่ยกตัวอย่างได้ในปัจจุบันก็คือแคนาดานะก็คือเป็นรัฐที่มีเรียกว่ากลุ่มคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มีกลุ่มคนที่ประชาชาติกลุ่มคนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับนะสองประชาชาติอยู่ในรัฐเดียวกัน Many African states also belong to this character, to this category, but their federalism is not that advanced, maybe with the exception of Ethiopia. And another case in our neighborhood here is Myanmar. Myanmar is officially a federal country, but de facto it's a hybrid between the two. ก็จะมีตัวอย่างรัฐอื่นอีกนะเช่นในแอฟริกานะครับหลายรัฐเนี่ยที่เป็นแบบนี้ในทวีปแอฟริกานะครับนะที่เป็น state nation นะแต่ว่าก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับนะเป็นจุดเด่นที่สำคัญคือที่เขาพูดถึงว่าก็คือเอธิโอเปียที่กับนะแล้วก็ถ้าว่าประเทศพื้นบ้านเราอย่างที่พูดไปแล้วคือว่าเมียนมาก็ถือว่าเป็นประเทศแบบนี้เป็นรูปแบบรัฐแบบนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์โรดบอกว่าจริงเมียนมาคือแต่ในชื่อแล้วแหละในแง่ของการมีภาษาพันธรัฐอย่างนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นแบบผสมมากกว่าเป็นแบบไฮบริดนะครับหรือว่ามากกว่า So now these two types of states, the nation states and the state nations, both have their problem how to keep peace. But the problems they have are slightly different.
คือรัฐทั้งสองแบบนี่นะครับนะฮะรัฐทั้งสองแบบเนี่ยนะเพราะว่า nation state หรือ state nation เนี่ยนะต่างก็มีปัญหาในเรื่องของการสร้างสันติภาพภายในประเทศตัวเองก็มีปัญหาเรื่องการสร้างสันติภาพภายในประเทศตัวเองทั้งคู่นะครับนะแต่ว่าปัญหามันต่างกันลักษณะปัญหามันต่างกันจะมีปัญหาคู่ So the problem that the nation states have is that now groups have started to request for decentralization, for devolution, for autonomy, still within the state, but they don't want to be dominated too much by the center. ปัญหาที่สำคัญในรัฐแบบ nation state ว่ามันยังมีบางพื้นที่บางชุมชนที่ของต้องการจัดการตัวเองนะฮะต้องการจัดการตัวเองแล้วก็ต้องปฏิเสธเรื่องของการแทรกแซงของศูนย์กลางนะครับอันนี้คือปัญหาของรัฐในแบบแรกนะครับ So I would say the situation in the deep south of Thailand is one where within a nation state one group says we want a special situation here be officially acknowledged. ก็อย่างก็เข้าข่ายกรณีของในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ประเทศไทยนะครับอยู่ในปัญหาแบบนี้นะครับคือว่าพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะมีความต้องการมีคนต้องการให้มีความเป็นอิสระมีการจัดการตัวเองได้ในเรื่องการจัดการในทางไทย The problem with state nations is that many of the entities with their own ethno-national identity, they think, oh, now the time is right that we leave that state nation altogether. That is the situation right now in Spain with two candidates trying to move up. ในรูปแบบของสถาบันทรัฐเนี่ยนะครับนะฮะในแบบที่สองกับนะฮะแบบเจนเนชั่นเนี่ยนะก็คือปัญหาบางหน่วยในการเมืองเนี่ยบางรัฐเนี่ยมลรัฐที่ย่อยเนี่ยนะครับนะฮะเกิดต้องการที่จะแยกออกไปเลยนะครับนะฮะต้องการอิสระแยกออกไปเลยจากสหพันธ์เนี่ยก็มีกรณีของสเปนเนี่ยเป็นที่เราทราบอยู่แล้วสเปนกับโปรตุเกสนะฮะที่ต้องการแยกไปเนี่ยนะครับเช่นบาร์เซโลนาคาตาลันนะครับคาตาโลเนียนะครับ So, and you can easily imagine that some of the groups here in the nation states think, oh, if we would have a state nation instead, then we could easily stay here and everything is fine. So those who are not happy to be part of a nation state, they would argue, let's have a state nation, then we are happy. ก็ในกรณีของแบบแรกเนี่ยนะเซนสเตทนะบางหน่วยย่อยที่อยู่ภายในเนี่ยนะคิดว่าโอเคถ้าตัวเองเปลี่ยนจากถ้าว่าอันนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปจากเป็นnation state มาเป็น state nation นะฮะเป็นรูปแบบสากลอย่างเงี้ยก็ยอมรับได้ก็จะอยู่ภายใต้เดิมที่มีอยู่เนี่ยนะครับ And here the problem is that some of them ask, oh, this is the time is now right that we can have our own, and now comes the important question: if they want to leave, do they want to create such a state or such a state? So will the Catalans, when they are dependent, will they give to the non-Catalans the same rights they have enjoyed as part of Spain? อันนี้ก็คือกรณีอย่างถ้าเป็นstate nation เนี่ยคือบางรัฐที่ต้องการจะแยกออกนะครับนะแยกอิสระเนี่ยนะคาตาลันเนี่ยนะครับนะทีนี้คำถามคือว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้น่าจะเป็นแบบที่ต้องการจะแยกออกนะstate nation ในแบบนี้นะการแยกออกแล้วการแยกออกมาเพื่อจะเป็นยังไงเพื่อจะกลับมาเป็นรูปแบบรัฐเดิมแบบ nation state หรือว่าแยกออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับนะเป็นแบบเดิมหรือว่าเป็นแยกใหม่งานเป็นแล้วก็คำถามตามมาคือว่า
เมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยคนกลุ่มน้อยในรัฐของตัวเองเนี่ยนะจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยเหมือนกับที่ตัวเองได้รับจากระบบเดิมคือสเตทเนชั่นเดิมหรือเปล่าเนี่ยนะก็ยังแก้ไม่ตรงกันได้ Any comments or questions on these challenges? มีคำถามไหมครับมีคำถาม คือในกรณีของnation state เนี่ยซึ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในชนกลุ่มใหญ่ตรงนี้ ใช่ใช่ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าเป็น autonomy คือยังอยู่ในnation นั้นแล้วก็เขาจะคิดต่อไหมฮะที่จะแยกออกมาไปสู่ของ state nation ก็คือจากเอกคือไปแบ่งแยกอีกทีนึงคือก็มีสองเป้าแรกก็คือเป็น autonomy ก่อนนะครับคือยังอยู่ก่อนอยู่ภายในยังอยู่ภายในก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือออกไปเลยมาเป็น state nation คือแยกออกไปเลยจากหนึ่งไปสอง จากหนึ่งไปสอง จากสองก็ไปสามก็เป็นแต่หมายความว่าจาก nation state แยกตัวออกไปเป็น state nation ได้ยังไงไม่คือต้องการจะเปลี่ยน autonomy มันก็คือจาก nation state หนึ่งแยกออกไปเป็นอีก nation state หนึ่งนี่แหละคือออกมาแต่เสใช้คำว่า state nation ออกเป็นขั้นอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมหรือว่าที่อาจารย์เข้าใจว่าคือแค่ว่ามันจะมี2โมเดลในแง่ของการเปลี่ยนแปลงว่าจากอันนี้เป็นออโตโนมีมาเป็นอันนี้มันเป็นนี้ออโตโนมีจริงๆแล้วคือพูดง่ายคือแบบรัฐเดี่ยวเนี่ยอย่างเดิมเลยนะเปลี่ยนมาเป็นสหพันธรัฐแบบหลายๆรัฐรวมกันเรียกว่าหลายมลรัฐนะฮะในแบบนี้นะฮะนี่คืออันนี้มาเป็นนี้นะฮะหรืออันนี้1 nation state เนี่ยนะฮะและแยกออกไปอีก1 nation state เลยต่างหากใช่เลยจะเอาแบบไหนใช่ไหมครับใช่คืออย่างขณะนี้ในภาคใต้นะครับก็คือ strategy ของกลุ่มที่ Southern Group นะก็คือต้องการ objective ขั้นต้นของเขาก็คือเรื่องของ autonomy แต่ว่าเอมสุดๆของเขาในสเตทเนี่ยก็คือต้องการแยกดินแดนแบบนี้มันจะเข้าเคสนี้This question is concerning the case in the deep south of Thailand. The movement now would like to propose the idea about autonomy within the one nation state. The first step, the next step, separate another nation state. So this is the process that supposed to be going on in the deep south. It is different from this to this, but it's at first like proposed autonomy within one nation state, autonomy, and then from autonomy separate another nation state. Yeah, that is, I indicated that by autonomy first step, that could be the second step. But they could also move in that direction. And it's about what about the minority in, let's imagine, the BRN is so strong they can negotiate some kind of autonomy. And in this autonomy, then the question is, what are the rights of the people who are not Malay Patani Muslims, who are Thai Buddhist or Thai Chinese? What rights do you give to them? That could create the next resistance movement if they feel underprivileged in this new independent Deep South or Patani region. And that might create the next conflict. So you have a resistance movement from the Thai Buddhists who fight with weapons against the authoritarian regime of Patani.
So therefore, this could be an endless development. So they might then have to say, we want to have a multiple arrangement in the new Patani. The new Patani should not be a nation state but a state nation. Because that's then the question for them. No? What kind of state do they become? Maybe it's not that likely because the dominance of the Malay Muslims is so strong. But if you think of other similar states like Catalonia, they have a severe problem because so many people in Catalonia are not Catalans. So you are always confronted with this problem. And in Mindanao, it's also clear that if you ask the MILF what's their final goal, they will say independence. But now it's not realistic to get it now, and therefore we are happy about the autonomy. I personally think it's unlikely that the MILF will get an independent state because the population is too small in Mindanao and dominated by non-Muslims. อันนี้ก็คือมันก็คืออย่างนี้นะที่อธิบายเรื่องแรกนะว่าคือใช้คำว่ามันมีรูปแบบว่าจากหนึ่งรัฐนะหนึ่งประชาชาติเนี่ยถึงรัฐประชาชาตินะฮะถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีสองโมเดลจากนี้นะฮะหนึ่งโมเดลแรกเนี่ยนะครับนะเมื่อกี้ผมข้ามไปที่หนึ่งนะในคำอธิบายของเราเลยว่าคือแยกไปเลยแยกออกมาอย่างนี้นะครับนะเช่นแยกออกมานะครับอันนี้คือหนึ่งโมเดลแรกการเปลี่ยนแปลงโมเดลที่สองคือว่าข้างในเนี่ยนะฮะออกมาเป็นนี้เสนอเป็นนี้เป็นone state one state multiple nation นะครับนะว่าแบบมี state nation นี่นะครับอันนี้นี่ก็คือลักษณะของอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในกรณีของสเปนนะอันนี้นะครับนะแต่ว่าในการเนี่ยนะไอ้ข้อเสนอที่เป็นแยกดินแดนเอาไว้อันนี้ในโมเดลในช่องทางแรกเนี่ยถ้าออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นปัญหาภายในอยู่กันว่าก็จะเกิดกลุ่มต่อต้านภายในของดินแดนที่แยกออกมาเป็นอิสราเอลปัญหาในนี้ที่ว่าเพราะว่าคนมาอยู่แต่ว่าคนมาอยู่ด้วยการสร้างรัฐกัตตานีขึ้นมาเนี่ยเป็นรัฐใหม่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยและภายในรัฐกัตตานีที่ว่าเนี่ยก็จะมีคนชาติพันธุ์อื่นคนไทยคนจีนที่อยู่ในนี้นะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้รับความยุติธรรมก็จะเกิดความขัดแย้งภายในการเซปาเรติสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับนะเช่นเดียวกันนะแก้ไม่ตกนะฮะก็อาจจะกลายว่าไอ้นี่ก็กลายพันธุ์ตรงนี้ที่แยกมาเนี่ยก็กลายมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นี่มันก็เลยคือมันมีหลายทางอันนี้ขึ้นไปอันนี้แยกเปลี่ยนRobert, I think that this model is like for just Thailand. This is just the theoretical model. Like this, the current system, or this one for Thailand, hypothetically, Thailand transform the state to be federal state. So this is 100 years. Huh? In 100 years, no? ในร้อยปีข้างหน้า This is possible. This is hypothetical model. Yeah, it's possible. Like if you ask Gautam Arya, he would like to transform Thailand into a federal state tomorrow, no? But this is highly unrealistic. And many people argue it's because of the monarchy. But that is not convincing because there are monarchies which are highly federal. Belgium is a monarchy but is the most advanced federal state. I would even say it's more than a federal state. It's a confederal state already. So it depends very much from the compromise you find. You always have to find a compromise. And the compromise can look very differently.
And the compromise is unavoidable in the long run anyhow, because we have 200 states in the world, but about 800 groups who say we deserve some kind of statehood. How do you solve the problem? You can have wars forever, or you can say, let's make compromises. This is unrealistic that in the next 100 years we will have 800 nation states. It will not work. So you have to compromise. And you have to compromise between both. There's not one perfect solution. ก็เป็นโมเดลที่คือถ้าผมก็ถามว่าในกรณีของถ้าอย่างกรณีประเทศไทยนะสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยคือเน้นในการต่อสู้ความขัดแย้งภายในและจะแก้ปัญหาในกรณีของภาคใต้หรือว่าที่อื่นด้วยนะครับว่าเป็นไปได้ไหมว่าอันนี้คือทั้งรัฐเนี่ยไทยก็ขยับไปเป็น multiple nations หรือว่าเป็น state nation แบบนี้ก็คือสหพันธ์เป็นรูปแบบของสหพันธรัฐเนี่ยในประเทศไทยขยับไปอย่างนี้ก็จะมีหน่วยย่อยๆเป็นแบบมลรัฐหรือว่าจังหวัดจัดการตนเองอะไรอิสระขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะฮะจะเป็นความหลากหลายที่อยู่ในชาติเดียวกันประเทศเดียวกันนะฮะอันนี้นะฮะที่อาจารย์ระบุว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าอีก100 ปีนะฮะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าจะบอกว่าอาจารย์โมเดลนี้อาจารย์โพธงปริยานะฮะก็อยากให้เป็นว่าน่าจะทำไม่ได้ไปในเร็วๆนี้แต่ว่าจะบอกเป็นไม่ได้หรอกเป็น100 ปีก็ต้องใช้เวลานะทีนี้มันก็เป็นอย่างนี้ว่ามันจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างในการคุยแบบนี้นะครับแต่วิธีที่เป็นไปได้ก็อาจจะมันมีการผสมเป็นไฮบริดนะผสมนะหลายๆทางนะครับNorbert, about back to his question about the proposal about autonomy, just autonomous regions within the one nation state. Could be. Yeah, Italy, for example, Italy has South Tyrol as an autonomous region. And there are many autonomous regulations within nation states. ก็เป็นไปได้ที่รูปแบบที่เป็นแบบว่าภายในรูปแบบรัฐเดี่ยวนี้นะรัฐเดี่ยวแบบรัฐเดี่ยวแบบประเทศไทยนี่นะที่รัฐศูนย์กลางเดียวเนี่ยมีหลายประเทศในโลกเนี่ยก็ที่มีเขตปกครองตัวเองเป็นเขตปกครองตัวเองมีออโตโนมีเนี่ยภายในรัฐเดี่ยวเนี่ยตัวเดียวอิตาลีเซาท์ทิโรเนี่ยคือเป็นยังรักษาความเป็นรัฐเดี่ยวนะศูนย์กลางรัฐเดี่ยวแต่ว่าเซาท์ทิโรเนี่ยเป็นเขตปกครองตนเองนะครับเป็นออโตโนมีนะแล้วก็ยังอยู่ได้นะก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเฟเดอรัลอันนี้ก็เป็นลักษณะที่อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันในกรณีของประเทศไทยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกรณีภาคใต้นะครับเป็นไปได้หรือว่าคือมันก็จะมีหลายจุดหลายออปชั่นนะหลายสอบก็คือไม่ก็มาทั้งหมดเลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะเป็น federal system นะครับนะหรือไม่งั้นคือว่ารัฐเดียวแล้วก็มีออโตโนมีแล้วก็มีการแยกออโตโนมีออกเป็น separatist movement so this the options that in the deep south the idea is the separatist first step proposed to be autonomy to be autonomous regions and then separate to the new nation state so that is that possible that model Yeah, it depends from how important the nation is, or the state or the nation is for the political identity formation. And I would like to demonstrate that at this picture here, which is my identity, how I define my own identity. I'm from Hamburg. Hamburg is part of Germany. Germany is part of Europe or the EU. And we are all part of the world, or of a cosmopolitan, more or less
cosmopolitan identity. So when you ask me, how do I feel? I would say, I feel I can identify with all four. But the world is created by saying, this is the most important one. But why is that? Because in a world in which we live now, we have to take care of all these levels, not only of one. Why should that be the most dominant one? I think we need a political world where all four are taken very seriously. And now we have a very cosmopolitan world, but not many people feel like that. Only the winners of cosmopolitan. Europe is in a crisis now because many people rather identify with the state than with Europe. And then there are crazy people like me who think this is even more important than that. So this is the background at the end of the day, that if we want to have a world for ourselves, which is the best possible world as well as for our children, we have to take care of all four levels of political formation. อันนี้ก็คือวิธีการอธิบายเวลาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็คือว่าเรามองอัตลักษณ์หรือตัวตนของเราอย่างไรด้วยนะครับเนี่ยคนแต่ละคนเนี่ยในโลกเนี่ยในโลกทุกวันเนี่ยนะซึ่งอาจารย์ระเบิดว่ามันมีองค์ประกอบเป็นชั้นๆคือเดี๋ยวยกตัวอย่างในตัวเองของอาจารย์ระเบิดเองครับอันดับแรกสุดคือแกมองว่าตัวเองเป็นคนทำบุญนะฮะไปเกิดที่นั่นเป็นคนทำบุญนะแล้วก็ถือว่าคนทำบุญนี่ก็คือว่าถือเป็นตัวเองมีนะเอกลักษณ์ของตัวเองทำบุญแต่ในการเนี่ยแกมีชั้นองค์แรกองค์ที่สองเนี่ยก็คือว่าแกก็เป็นคนเยอรมันด้วยนะฮะประเทศเยอรมันหรือรัฐเยอรมันกับอันที่สององค์ที่สองแต่ในการเนี่ยคือว่าเยอรมันเองก็คือว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของยุโรป EU ด้วยนะฮะแล้วในการยุโรปเนี่ยก็ต้องตัวเองก็ต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโลกด้วย global หรือ world นะครับเนี่ยทีนี้ข้างหน้ามันก็จะมี4ชั้นนะความเป็นประชากรโลกนะฮะที่เป็น3คนความเป็นประชากรโลกความโคโพลิตันเนี่ย EU ความเป็น EU ความเป็นยุโรปความเป็นเยอรมันและความเป็นฮัมเบิร์กด้วยนะฮะแล้วก็แต่ทุกวันนี้เนี่ยหมายความว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยนะให้ความสำคัญมากกับความเป็นรัฐชาติเดียวนะคือเยอรมันความเป็นคนเยอรมันนะครับนะฮะทางด้านที่ความจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีตั้ง3-4 ตัวที่ประกอบกันขึ้นมาในความเป็นตัวตนในปัจจุบันเนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยซึ่งแกก็คิดว่าเราควรจะเข้าว่าผสมผสานในทุกระดับในบริการกับในการสร้างเอกลักษณ์ในทางการในปัจจุบันในโลกปัจจุบันนี้นะไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยอย่างใจกันมากเกินไปแต่แกก็ยอมรับว่าแกเนี่ยมีแล้วแกก็ยังมาเน้นในนี้มากความเป็นธรรมของแกนะครับนะyou still believe in your identity as humble I feel identified with all four. Yeah, and the question is, where is the main percentage? But that depends what is at stake. Yeah, when you speak about language, it's here. It's about feeling very well at home, it's here. If it's about culture, it's here. If it's about solving global problems, it has to be here. And you can do the same for any person, any one of you, also within China. คือเราสามารถเชื่อมโยงตัวเองกับทุกระดับได้นะฮะในตัวเราเองคนเดียวในปัจจุบันใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างเรียนแกเนี่ยคือแกถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นบ้านตัวเองเนี่ยที่อยู่ความสุขที่บ้านเกิดตัวเองเนี่ยนะฮะแกก็สื่อใหญ่ที่เป็นคนฮัมเบิร์กนะครับนะฮะแต่ในแง่ภาษาในแง่ภาษาก็คิดถึงเยอรมันใช่ไหมในแง่ความเป็นภาษาเยอรมันในแง่ของภูมิภาคในแง่ของอัตลักษณ์เรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยก็จะคิดถึงยุโรปตัวเองเป็นคนยุโรปวัฒนธรรมยุโรปนะครับแต่ในแง่ของการแก้ปัญหาของโลกความขัดแย้งปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าคนโลก
เป็นโคสโมโพลิแทนเป็นสากลนิยมอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้แล้วแต่ว่าคือแต่ละคนเนี่ยก็จะเชิญหน้ากับสิ่งท้าทายว่าคุณจะมองตัวเองเป็นอย่างไรในสถานการณ์ที่ต่างกันอย่างไรนะแต่ว่าต้องปรับแต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนได้เป็นได้ทุกอย่างในคนเดียวกันในสถานการณ์ที่ต่างกันนะครับมันก็จะทำให้มันกว้างขึ้นนะครับในเรื่องตลาด Maybe we should not spend too much time on that, but maybe to make you aware of the fact that maybe these entities within a nation state or a state nation can also have a direct link to these continental entities. For example, the federal states in Europe, the members of the federal states in Europe, they are all directly represented also in the EU in Brussels. So Germany has 16 member states, Hamburg is one of them, and all the 16 member states have an embassy in Brussels. So it's not only Germany has an embassy in Brussels, but also Hamburg has an embassy in Brussels. And that shows that politically the responsibility can easily share between them according to the issues at stake. So Hamburg is like a state within It's a state within a state. And they always have to negotiate what are the Hamburg rights, what are the German rights. มันก็ในสถานการณ์ที่ต่างกันก็อาจจะอยู่ในฐานะที่ต่างกันแต่ว่าพร้อมๆกันนะก็มีการต่อรองนะครับมีการต่อรองสถานภาพนะครับอย่างเช่นว่าใน EU เนี่ยสภาของ EU เนี่ยทุกวันนี้นะฮะเยอรมนีเนี่ยมี16โมลรัฐอยู่ภายในเยอรมนี16โมลรัฐเนี่ยนะและทั้ง16โมลรัฐก็มีตัวแทนพูดนะที่เป็นตัวแทนก็มีอยู่ในสภาของ EU ด้วยนะครับแฮมเบิร์กก็หนึ่งในนั้นนะครับนะแล้วก็เยอรมันในแง่ของประเทศเยอรมนีก็เป็นตัวแทนมีสถานทูตที่อยู่ใน EU ด้วยเช่นเดียวกันนะที่บราซิลนะที่บราซิลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันมีฐานะที่เท่าเทียมกันหรือมีความสามารถในการต่อรองกันได้นะครับภายในรัฐเดียวนะครับนะอันนี้ก็คือความซับซ้อนนะ Okay, any remaining questions, comments on this model and on the peace discourse here? มีคำถามไหมครับ Maybe it's good enough for now. Then let's go to the peace between states in the past and the current challenges. ทีนี้เราก็พูดถึงเรื่องของสันติภาพเมื่อกี้พูดถึงสันติภาพภายในรัฐเดียวนะภายในรัฐนะทีนี้ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องว่าสันติภาพระหว่างรัฐนะทั้งแบบเก่าและแบบใหม่นะครับนะ So just to repeat one of the some of the key elements which in the past were used to organize peace building between states. The first one was the classical balance of power. So if you as a state feel weak, you look for partners, for allies to help you against bigger ones. So it was the policy of balancing power which kept peace in many long phases in human history. โมเดลมันจะมีอยู่6โมเดลด้วยกันนะครับในการแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือว่าสันติภาพระหว่างรัฐนะโมเดลแรกก็คือในแบบเก่านะฮะในแบบเก่านะในแบบเก่าคือ balance of power นะ balance of power หรือว่าสถิติการควบคุมอำนาจเดี๋ยวก็รัฐบางรัฐรู้ว่าตัวเองความอ่อนแอกว่ารัฐอื่นนะรัฐอื่นก็ถือว่าเป็นวงกลุ่มหนึ่งก็นะคือหลายรัฐแล้วก็ไปควบคุมกันนะอันนี้เป็นโมเดลแบบเก่าในการจัดการเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศระหว่างรัฐนะครับ So when China was weak in the
20th century, they looked for support of the United States. When now Japan is weak, they look for the support of the United States against China, so that over time these alliances can change. แล้วก็ตัวอย่างเช่นการสร้างพันธมิตรก็จะมาถ่วงดุลฝ่ายที่แข็งกว่าตัวเองนะฮะในศตวรรษที่19นะฮะจีนตัวญี่ปุ่นนะก็ไปผูกพันธมิตรกับอเมริกานะในตอนนั้นเนี่ยนะเพื่อถ่วงดุลกับญี่ปุ่นนะในศตวรรษที่19ในการเนี่ยถ้าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะญี่ปุ่นนะฮะตัวจีนก็ไปผูกมิตรกับอเมริกาเพื่อจะมาถ่วงดุลจีนอย่างเงี้ยนะงั้นพันธมิตรเนี่ยหรือว่าการสร้างถ่วงดุลเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ตามเวลาครับ The more recent strategy for peace building between states is collective security, meaning you create institutions like the UN or regional organizations like the AU or the EU or ASEAN. อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งโมเดลที่สองก็คือโมเดลที่เรียกว่าสร้างกลุ่มพันธมิตรร่วมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าความมั่นคงความมั่นคงสร้างความมั่นคงเช่น EU UN นะอาเซียนอย่างเงี้ยครับนะอันนี้คือเรียกว่าเป็นแนวที่สองสร้างกลุ่มสร้างความมั่นคงร่วมกันครับ Another element linked to that is that you have negotiations and agreements about arms control. Like the nuclear armed nations, they have now an understanding, particularly Russia and the United States, that they keep the nuclear weapons on similar levels so that they reduce the risk of escalation of hostilities. วิธีแบบเก่าแบบที่3นะครับที่มันเกี่ยวกับแบบที่2คือว่าการควบคุมอาวุธการควบคุมอาวุธนะหรือว่าการควบคุมในการอาวุธในการสร้างการควบคุมทางอาวุธเนี่ยหมายความว่าคือควบคุมนะไม่ให้เกิดการใช้อาวุธมากเกินไประหว่างกันนะวิธีการในการจัดการแบบนี้ก็คือในการกับรัสเซียนะการไม่ให้ใช้ในการใช้อาวุธของฝ่ายแล้วก็เพื่อจะไม่ให้เกิดความรุนแรง Another factor are so-called international regimes, which are agreements between states how to manage the interaction with each other with respect to trade, communication, dealing with issues like the spread of germs around the world. The World Health Organization is responsible for that. So this kind of regulation is a key factor. อันนี้อันที่4นะครับก็คือเรื่องของการควบคุมการจัดการในเรื่องของระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นระบบการควบคุมการค้าหรือว่าระบบการควบคุมในทางเศรษฐกิจนะฮะหรือว่าระบบการควบคุมเรื่องของสาธารณสุขระหว่างประเทศหรือวันนี้นะฮะระบบการป้องกันควบคุมระหว่างประเทศเนี่ยไอ้พวกนี้คือการทำให้เกิดระบบของความสัมพันธ์ความร่วมมือกันระหว่างประเทศนะ Another element which some people would not call peace building, but at least civilizing, the fact is that the Geneva Conventions restrict the way how wars are fought, so that less people are suffering because of wars which are still breaking out, notwithstanding all these measures. แบบที่5นะครับคือการทำให้เกิดสงครามที่เป็นอารยะนะครับหรือว่าการควบคุมการใช้อาวุธสงครามที่รุนแรงการควบคุมการทำสงครามที่โหดร้ายทารุณนะฮะตัวอย่างที่คือเรื่องของสนธิสัญญาเจนีวาเรื่องของการเรื่องของอาวุธสงครามหรือว่า
มาตรการปฏิบัติในสงครามกับก็เป็นวิธีการหนึ่งคือว่าทำให้เกิด civilizing war หรือว่าการทำสงครามที่มีอารยะ And finally, it's particularly the UN and other regional organizations which have made it possible that we have now peacekeeping missions composed of military entities from several countries working together, or other peace missions, which I showed you the other day on the world map. ก็อันที่6นะวิธีการนี้คือว่าเรียกว่าวิธีการรักษาสันติภาพโดยองค์กรระหว่างประเทศนะครับช่วยกันคือว่าเป็นองค์กรในการที่จะใช้ UN ในการที่จะเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพระหว่างประเทศนะครับในการแก้ปัญหาหรือว่า peace mission นะครับการทำส่งso peace missions again is are not necessarily peacekeeping. Peace missions can also be just sending observers and negotiators in crisis regions like in eastern Ukraine. ก็ peace mission นี่คือไม่ได้ส่งกองกำลังของสหรัฐเข้าไปแต่ว่ามีคณะกรรมการเพื่อจะไปช่วยสร้างสันติภาพในช่วยเจรจาสันติภาพระหว่างประเทศนะฮะก็อาจจะทำได้ในการงานการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรระหว่างประเทศในการรักษาสันติภาพอันนี้เป็นรูปแบบที่6นะครับในการรักษาสันติภาพหรือสร้างสันติภาพระหว่างประเทศในแบบเก่านะครับ Now these are all positive points many people would raise when they talk about what was achieved after the 2 world wars in the last century. So these are positive points. But if we look at the current, the 21st century, we have new challenges. And for these new challenges, all of this is maybe not sufficient or is already deteriorating. อันนี้กล่าวมา6ด้านที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือเป็นประสบการณ์ด้านบวกหรือว่าด้านสร้างสรรค์ที่เคยทำมาในอดีตในการสร้างสันติภาพในระดับโลกระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยนะฮะแต่ว่าในศตวรรษที่21มีสิ่งอุปสรรคมีสิ่งท้าทายเกิดขึ้นก็คือว่าปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยไอ้6ข้อที่เคยทำมาในอดีตที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่วนไปได้ And just to list some of the new challenges we are facing is, as you all know, now globalization has created winners and losers among states as also within states. So many people are frustrated, particularly the losers, and they question many of these mechanisms which were created before. สิ่งท้าทายประการแรกก็คือเรื่องของ globalization หรือว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยนะครับโลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้เกิดผู้แพ้ผู้ชนะนะฮะแล้วก็ผู้แพ้เนี่ยก็จะสูญเสียก็จะรู้สึกไม่ดีมีความรู้สึกแปลกแยกอะไรเงี้ยนะหวังนะจากระบบเดิมที่มีอยู่ตอนนี้ที่เคยทำมาในการแก้ปัญหาอาจจะไม่พอใจกับการที่คือปัญหาของ globalization แพ้ผู้ชนะ And that is also linked with increasing inequality between states and within states, which can also threaten the peaceful living together of people. อีกประเด็นนึงคือว่าการไม่เกิดความไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมกันในการพัฒนาในระหว่างประเทศเนี่ยนะความจนความรวยความแตกต่างเนี่ยก็อาจจะทำให้ทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาซึ่งยากขึ้นนะครับ And another aspect, as you all know, global warming, it's not only an environmental threat, but also a threat to peace and understanding between states, because global warming might create particular challenges for countries which are particularly threatened by this development because of raising sea levels. Think of Bangladesh. Bangladesh is now struggling with the refugees
of the Rohingyas from Myanmar, but a country which will lose a lot of land within the next 10, 20 years. And now the government of that country, Bangladesh, is looking for opportunities. Where can they expand? The country is overpopulated and they don't know what to do with all the people, and that will definitely create new conflicts with India as well as with Myanmar. เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกร้อนเนี่ยนะก็มีผลอยู่ด้วยนะโดยเฉพาะเนี่ยประเทศที่มีปัญหาเรื่องอยู่ในอยู่ใกล้อยู่ในระดับน้ำทะเลหรือต่ำกว่าระดับน้ำทะเลครับนะก็จะมีผลกระทบจากโลกร้อนเนี่ยนะครับกรณีตัวอย่างคือกรณีของบางประเทศเนี่ยนะก็คือว่ามีประชากรหนาแน่นเกินไปนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องไม่สามารถจัดการเรื่องของโรฮิงญาได้ก็จะเกิดปัญหาตามมานะเพราะว่าเกิดโลกร้อนมีปัญหาเรื่องบางประเทศเนี่ยคือการจะมีปัญหาจากน้ำท่วมแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นปัญหาหลายเรื่องนะครับกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ Another problem are the conflicts between states with respect to national resources, particular national resources which are in areas which are not clearly regulated. For example, in the sea of countries which have access to the sea. How much can they exploit the resources? This is highly disputed and might also trigger new conflicts in future. ประเด็นในวันที่4ก็คือปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับนะหรือว่าความขัดแย้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยกับบรรยากาศอาจจะเกิดปัญหาตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างเรียกว่าเรื่องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็มีปัญหาเกิดขัดแย้งระหว่างประเทศขึ้นนะครับ So the difficulty is that at the time when we need more international cooperation, more global cooperation than ever before because of these challenges, exactly at this moment we have increasing global disorder and decisions, particularly by the United States, saying we leave all these institutions, like leaving UNESCO, or saying goodbye to regimes like the free trade agreement in North America. So this is unfortunately very bad timing. อีกประเด็นหนึ่งคือว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยนะเริ่มมีความไร้ระเบียบมากขึ้นนะครับนะฮะมีความไร้ระเบียบมากขึ้นโดยเฉพาะชาติมหาอำนาจนะฮะชาติมหาอำนาจตัวอย่างกรณีของเรื่องของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมที่มันได้ถอนตัวมาจากยูเนสโกหรือว่าถอนตัวจากน้ำสตาร์กลุ่มข้อตกลงทางเศรษฐกิจชายแดนนะของอเมริกาเหนืออะไรเนี่ยนะก็ทำให้เกิดปัญหาเยอะนะกระทบกระเทือนกันนะครับคือโลกก็จะอยู่เฉพาะว่าที่เริ่มไร้ระเบียบมากขึ้นนะครับ So this is maybe the aspect of militarization is another problem because it contributes to global disorder. So when Donald Trump says, let's make America great again, one of the aspects he thinks of is we need more weapons again. But weapons take away to help the losers of globalization and makes the risk even higher with respect to future violent conflicts. ก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาตอนในโลกปัจจุบันก็คือเรื่องของการขยายกำลังอาวุธนะฮะขยายกำลังในทางการทหารมากขึ้นเพราะในกรณีตัวอย่างเนี่ยก็เชื่อว่าเรื่องของการขยายกำลังอาวุธของสหรัฐอเมริกาเนี่ยภายใต้คำขวัญของทรัมป์ที่ว่าเรื่องของทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือหมายความว่าการเรื่องของการเพิ่มกำลังอาวุธมากขึ้นแล้วก็จะ
วิธีการจัดการปัญหาสันติภาพในแบบเดิมนะครับ You see that while in the last 20 years many people said the main threats to peace are within states. Now we can see that also between states we might again see more conflicts than in the past, and we might return back to a phase in human history where the international conflicts are even more severe than the intranational conflicts. ก็ในปัจจุบันนี้ก็เกิดปัญหาในเรื่องของที่ว่าความท้าทายในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาครับว่าปัญหาในเรื่องของระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแล้วก็ในการปัญหาในประเทศเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนะฮะเฉพาะปัญหาความขัดแย้งหรือว่าในเรื่องของกรณีสันติภาพในพื้นที่ต่างๆนะครับ Any questions or comments on that? มีคำถามไหมฮะ He still couldn't understand the Winners and losers. who win, who lose. Well, if you look around the world who are profiting from globalization, it is a class of people who represent the owners of big companies who profit most from the exchange across the world. So if you look at where are the biggest income to be earned in the international arena, it is by companies who, for example, control the IT world globally, and those who have no access to this international exchange, they leave behind. And that also happens within state. People who are well educated, people who have access to investment means, they can well survive, but the losers, they have the impression that's not good for us. And Brexit, that a majority of people in the kingdom in a referendum decided we would like to leave the European Union, is based on their perception we don't have any more a good life as we had before, and the responsible institution is the EU. Though I think it's a mistake and they will be worse off without the EU, but they just feel we are left behind. And that is tragic. That is tragic. ผู้ชนะผู้แพ้นี่มาจากโลกาผู้วัดเนี่ยเรื่องของการแข่งขันในการค้าหรือการลงทุนหรือว่าการจัดธุรกิจเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ผู้ชนะก็คือว่าธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะฮะจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้ประโยชน์นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของระหว่างประเทศนะฮะหรือว่าในประเทศก็คือความแตกต่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นความเหลื่อมล้ำเลยนะก็จะมีผู้แพ้ผู้ชนะเนี่ยผู้แพ้ก็จะถูกทิ้งทิ้งในโลกาภิวัตน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดการผูกขาดเลยไปด้วยใช่ไหมใช่เกิดการผูกขาดเลย The globalization have led to the monopolization, the monopoly as well, and that was winner loser. Okay. Any other comments, questions? We move to 11:30 without a break, as you said. It's okay. Good. Non-stop. Non-stop. Okay. So let's move to what does it all mean for peace building in the 21st century? ความหมายของสร้างสันติภาพในศตวรรษที่ 21 นะครับสร้างสันติภาพในศตวรรษที่ 21 So the first response many people
particularly from civil society, would say we can no longer hope that these people alone can solve these problems. คือตอนนี้เรามองแล้วว่านะตระหนักว่าเราไม่สามารถจะพึ่งในคนกลุ่มท็อปเนี่ยบนยอดอันดับหนึ่งเนี่ยในการแก้ปัญหาได้นะ So we have to help ourselves, or civil society has to play a bigger role. เพราะเราต้องรวมกลุ่มกันเพื่อจะสร้างเกราะป้องกันในการแก้ปัญหาหรืออาจจะภาคประชาสังคมนี่แหละเป็นตัวช่วยกันแก้ปัญหานะครับนะ And they would argue we need peace movements and non-violent movements in the world more than ever before to deal with these challenges. เพราะเราต้องการการสันติภาพเลยนะฮะแล้วก็การเคลื่อนไหวที่ว่าไม่ใช่ความรุนแรงนะครับนะการสันติภาพหรือว่า non-violence movement พวกนี้เพื่อจะมาแก้ปัญหาอย่างซับซ้อนในโลกศตวรรษที่21ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมากมายนะครับนะคือเราต้องการสิ่งนี้ในการแก้ปัญหา So when there are conflicts either within nation states or state nations, we have to get involved and we have to make sure that non-violent methods are used to solve these problems. เพราะฉะนั้นถ้าภายในรัฐนะฮะปัญหาความขัดแย้งภายในรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของรัฐชาติประชาชาตินะฮะรัฐเดียวหรือว่าประชาชาติรัฐหรือว่ารัฐที่เป็นรัฐร่วมกันหลายๆประชาชาติอย่างเงี้ยนะฮะที่เราพูดถึงกี้เนี่ยแน่นอนก็คือวิธีการแก้ปัญหาคือช่วยกันสร้างสันติภาพก็คือต้องมีอาศัยกระบวนการเนี่ยสันติภาพหรือว่า non-violence เนี่ยมาช่วย And some within civil society would also say we have to do something about this. For example, the international movement ATTAC, which is criticizing certain aspects of globalization. We have to be very strong and to reach out to stop globalization, which increases inequality. หรือว่าภาคประชาสังคมและองค์กรอิสระหลายองค์กรเนี่ยนะก็มองว่าในปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องไปช่วยแก้ปัญหาหรือว่าค้านต่อต้าน globalization นะหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องของการเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันระหว่างประเทศเนี่ยนะหรือองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยนะต้องเข้าไปช่วยกระบวนการรณรงค์แบบนี้นะครับ Now let's not talk these issues on a too broad basis. Let's just focus on the peace aspects and not the environmental and the inequality aspects. One part obviously has to be further cultivated is that on track 1 there is a global preparedness to engage in peace missions and in peacekeeping operations. So this is the movement. This is where track 2 and 3 should support and want support that track 1 is engaging in this. มันเราจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างสันติภาพอย่างเดียวนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องโดรีอื่นมากให้มีโฟกัสอันเดียวก่อนเรื่องสันติภาพเนี่ยสำคัญมากก็คือเรื่องของบทบาทของภาคสังคมเลยนะแท็กที่2เนี่ยที่มีต่อการช่วยแท็กที่1ในการสร้างสันติภาพหรือการรักษาสันติภาพไปช่วยแท็กที่1นะครับ They are also very much in favor of the responsibility to protect, where the track 1 level has to take action. แล้วก็ไปช่วยในการที่จะแท็กที่1เนี่ยแก้ปัญหาแท็กที่3นะฮะในการที่จะปกป้องคุ้มครองนะฮะแท็กที่3 But where civil society, peace movements, non-violent movements can really do something with their engagement on track 2 particularly is to create a culture of third-party involvement. แล้วก็ civil society นะกระบวนการสันติภาพเนี่ยก็คือที่สนใจน่าสนใจก็คือว่าไปช่วยสร้างบทบาทเรียกว่าช่วยสร้างบทบาทของ
ฝ่ายที่3ในการรักษาหรือส่งเสริมสันติภาพนะคือส่งเสริมการสร้างบทบาทของการเป็นฝ่ายที่3นะในการรักษาสันติภาพ So many in this area would say we have to play an important role on multi-track and not only leave it to track 1, but we personally have to get involved. เพราะฉะนั้นคือก็เลยเสนอว่าเราควรจะต้องไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการสันติภาพของแทร็กที่1ด้วยนะฮะด้วยการทำให้เกิดที่เรียกว่า multi-track นะครับนะฮะหรือว่ากระบวนการสร้างสันติภาพหลากหลายวิธี Do you have any questions, comments on this dimension, which refers to the third question I gave to you about what CSOs can contribute? อันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับคำถามข้อที่3นะที่ให้ไปตอนแรกใช่ไหมฮะในการเป็นโจทย์ในการสอบของเราบทบาทของ CSO คือคนที่ทำบทบาทของ CSO ควรจะเป็นยังไงเป็นตอบโจทย์กันนี้มีคำถามในวันนี้ในการกระจายจักขึ้นนะครับ Or you already have so many ideas what you write on your page? มีบทบาทของ CSO จะต้องทำงานร่วมกับนักแข่งนักศึกษาแล้วก็แยกทำออกมาเกี่ยวกับตัว CSO จะทำงานทั้ง2ฝ่าย ตั้งแต่1ถึง3ใช่หรือว่าจะต้องเป็นส่วนเข้าไปอยู่ในแข่งหนึ่งOh, this is this question. The contribution of CSO in the peace process is there are two ideas. The first one is help supporting solving the problem of the relationship between track 1 and track 3. So supporting both in the process of peace building, track 1 and track 3, or being part of track 1 to support the role of track 1. So which one is more appropriate? Yeah, that's a good question. I think it depends very much from the concrete context in which peace building is taking place. Most likely both approaches are necessary, that some activists engage themselves on the track 1.5 level and understand themselves as pioneers lobbying for compromises, for good outcomes, and others who rather mobilize broad support from people on the ground who are affected. So in a way, you need people who work on this level, and you need people who work on that level as the leaders of mass movements. นี่คำถามที่ดีนะแต่ระเบิดบอกคำถามที่ดีมากนะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการบทที่เป็นตัวเชื่อมต่อนะฮะคือจากที่2ของภาพแล้วพวกเนี่ยนะคุณจะแจ้งบทบาทได้ทั้งเชื่อมต่อ1กับ2เรียกว่า 1.5 นะฮะเนี่ยตัวเนี้ยนะ 1.5 หรือว่าเชื่อมต่อระหว่าง2กับ3ก็คือ 2.5 นะฮะเนี่ยครับนะจุดเชื่อมตัวนี้นะครับนะอันนี้สำคัญมากบทบาทตัวเชื่อมนะฮะอันนี้คือไม่ควรจะเข้าไปว่าทางใดทางหนึ่งแต่ว่าควรจะเป็นตัวเชื่อมอย่างเงี้ย You mentioned before the case of the national dialogue in Tunisia. And the national dialogue of Tunisia, interestingly enough, has activists here in the top business community and among influential lawyers, and at the same time
they work together with the trade unions. So in a way, that is the Tunisian national dialogue has created quite a strong movement in that direction, so that the political elite is under much more pressure than in other Middle East Muslim countries. คือในกรณีของตัวอย่างที่กรณีของตูนิเซียที่ตอนแรกพูดถึงตอนแรกเราพูดถึงตูนิเซียใช่ไหมภาษาตูนิเซียว่าภาคสังคมเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้นำระดับชาตินะผู้นำภาคการเมืองพวกนี้นะฮะผู้นำประชาชนในการที่จะต่อทางล่างนะครับนะโดยที่มีองค์กรเนี่ยภายในภาคสังคมเองก็จะมีสหภาพแรงงานด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับแล้วก็ทำให้เกิด national dialogue หรือว่าการสานเสวนาสันติภาพในระดับชาติขึ้นมาครับซึ่งตัวนี้สำคัญเนี่ยความเป็นตัวเชื่อมตัวนี้นะระหว่างข้างบนกับข้างล่างสำคัญ Other comments, questions? อาจารย์คะแล้วในส่วนของภาคประชาสังคมที่รับการสนับสนุนประมาณจากรัฐเนี่ยค่ะแล้วเขาจะมีส่วนตรงนี้ไงบ้างแล้วก็ในส่วนของบทบาทเดิมของเขาเนี่ยค่ะในการ จะเปลี่ยนไปไหมอะไรเงี้ย ใช่ค่ะเพราะการทำงานร่วมกับเราเนี่ย Just another challenge now is the civil society organizations which get support or the monetary support from the state policy. Could there be changes or their laws will be affected or not in the whole system, in the whole peace building process? Yeah, that's a good question. And it's a fine line. And I understand that civil society is divided on exactly this issue, because some within civil society would argue it's unavoidable and it's justified that we accept state money, while others in civil society would argue you can be bought, you can be manipulated, you open yourself up to pressure from the state, be very careful. So you have two different arguments, and you will have a more divided civil society than before. And in my understanding, it is wise for civil society not to allow this to be divided, but to have the possibility to have an open exchange about this and to accept both arguments, and you have to act on that. And therefore you need in civil society, you need many people who can be bridge builders between those who accept it and those who are skeptical. ก็อันนี้ก็เดี๋ยวบอกว่าเป็นตามที่ดีนะเรารู้อยู่ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันก็มีเพราะว่าอันนี้อยู่แล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกใช่ไหมการที่ภาคสังคมรับงบประมาณจากรัฐอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างกลุ่มก็มีความแตกแยกกันนะหรือว่าถ้ากลุ่มที่รับเนี่ยก็จะบอกว่าหนีไม่พ้นหรือไม่พ้นที่ต้องรับนะฮะความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดอีกส่วนหนึ่งก็คืออีกฝ่ายหนึ่งที่คัดค้านก็จะบอกว่ามันจะทำให้อะไรเสื่อมเสียบทบาทความเป็นกลางความอิสระตัวเองอะไรนี้นะถูกครอบงำควบคุมจากรัฐด้วยนะก็จะมีผลเสียเนี่ยทีนี้จะบอกว่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่จะต้องมีทางออกด้วยกันแบบละเอียดอ่อนหน่อยนะต้องมีความละเอียดอ่อนนี่ครับอาจต้องมีบิสบิลเดอร์หรือว่าตัวเชื่อมหรือว่าสะพานเชื่อมคนที่เป็นตัวเชื่อมหรือว่ากลุ่มองค์กรอะไรก็ตามที่สามารถจะเป็นตัวเชื่อมหรือสะพานเชื่อมระหว่างแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างเงี้ย
ในภาพสังคมไม่ได้นะครับนะคืออยากให้มันเกิดความแตกแยกจากปัญหานี้นะครับนะก็ต้องมีการพูดคุยกันแล้วมีสภาพเชื่อมระหว่างกันให้ได้เพื่อให้มีการระยะยาวมาทำงานด้วยกันได้ I would like to make you aware that in my understanding there are 3 types of CSOs. So these are, you have the traditional service CSOs who are taking care of people who are sick or who are poor, and you have to take care of them. You have advocacy CSOs who are fighting for human rights, attacking states which don't respect human rights, etc., who fight for the issues of respecting ecological principles, etc. And there's a third category of CSOs which are still not very advanced, and these are CSOs who have the capacity of bridge building, of mediating, of solving problems between people who are fighting with each other. And I think for an organic, effective CSO world, you need all 3 of them. And they should all respect each other and not say, only we are the right CSOs. Yeah? They are not that important, the state should take over them. I think we need them as well as the 2 others. ที่อาจารย์ระเบิดอธิบายนะว่าเข้าใจว่าน่าจะมี3ประเภท CSO นะที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าที่ไหนหรือว่า CSO ที่ทำงานในแง่ของ service หรือในแง่ของอะไรช่วยเหลือบริการชุมชนต่างๆนะครับสุขภาพเรื่องของรายได้ในงานส่งเสริมอาชีพแบบนี้ก็คือเป็น CSO ประเภทหนึ่งเลยที่มีอยู่แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือว่า advocacy คือพวกที่สู้ทางนโยบายส่งเสริมทางนโยบายสิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ยสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยคือพวกนี้คือว่า CSO ที่ว่าเคลื่อนไหวอันนี้คือส่งเสริมนโยบายเฉพาะที่เด็กต้องการใช่ไหมที่เป็นเรื่องของการสร้างความยุติธรรมสิ่งแวดล้อมกฎหมายในวันนี้นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือ CSO ประเภทที่เป็นตัวเชื่อมนโยบายหรือว่าการประสานงานหรือว่าเป็นตัวอะไรการสานเสวนาส่งเสริมบทบาทของการประสานงานที่เกิดขึ้นนะฮะระหว่าง CSO ด้วยกันเองหรือว่าระหว่าง CSO กับรัฐนะฮะหรือว่า CSO กับภาคประชาสังคมหรือว่ารัฐญาติมันก็จะมี3ประเภทใหญ่ๆ CSO ทำงานเซอร์วิสบริการและซัพพอร์ตช่วยเหลือนะฮะสังคมหรือว่า CSO ที่ทำงานเชิงนโยบายต่อสู้ทางนโยบายเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสิทธิแล้วก็ CSO ที่ทำงานเรื่องเป็นเชิงการประสานงานหรือว่าส่งเสริมสันติภาพนะครับทีนี้เราบอกว่าทั้ง3แบบเนี่ยนะคุณจะเคารพซึ่งกันและกันแต่ไม่ควรจะบอกว่าตัวเองถูกตัวเองผิดใครที่ดีใครดีใครไม่ดีนะอยากจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะนั่นคือเป็นข้อเสนอแนะว่าให้ CSO ทั้ง3แบบนี้ยอมรับซึ่งกันและกันให้ได้นะครับ Like it's the first one is like social service or welfare. Yes, that's the classical. งานการสังคมงานช่วยเหลือสังคมคนข้ออะไรนี่นะก็จะมีพวกนี้อยู่ And I personally think that educational reform in schools should teach people that they understand all 3 approaches. And it means that I think it should be obligatory in schools to teach children and students how to solve conflicts. It's an alphabetization in mediation.
ราะฉะนั้นในระบบการศึกษาเนี่ยนะเหมือนกันนะฮะทุกคนจะส่งเสริมให้นักศึกษาหรือเด็กเนี่ยเรียนรู้หน้าที่ทั้ง3อย่างเนี่ยนะการช่วยเหลือเป็นการสังคมบริการสังคมหรือว่างานสังคมเนี่ยนะฮะส่วนสังคมการทำงานในเชิง advocacy ความคิดเรื่องของสิ่งที่หรือสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะฮะแล้วก็ความรู้ในเรื่องของอะไรการจัดการความขัดแย้งการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะฮะหรือสันติวิธีอะไรอย่างเงี้ยครับมันความรู้ในระบบโรงเรียนระบบการศึกษาเนี่ยนะมหาลัยโรงเรียนต่างๆควรจะสอนเนี่ยคนรุ่นใหม่ให้รู้จัก3 บทบาทเนี่ยนะครับ Any other questions? คำถามไหมฮะ Summary, I'm not sure, but about your country, Germany, have any such kind of education examples for mediating CSOs? Yes, there are. Like what? There are many mediating CSOs now in Germany, and it became a popular activity, though originally that development was first coming up in the United States. So in the United States you all have many mediating CSOs, but I would say not enough, no? Because there are more activists who have an advocacy attitude either on the side of Donald Trump or just opposing to that. คือผมมีอย่างในเยอรมนีใช่ไหมก็คือมีการทำงานของ CSO ทั้ง3แบบอย่างการความเข้าใจของบทบาทของ CSO เนี่ยก็มีทั้ง3แบบในวิธีในระบบของเยอรมนีที่ประสบการณ์แก่นะเดี๋ยวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็เรื่องของเงินเนี่ยคือเรื่อง CSO บทบาท CSO เนี่ยนะก็ยังบทบาทกับที่3เนี่ยคือ mediating บทบาทเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหรือว่าการประสานงานเพื่อหาทางออกจากความขัดแย้งเนี่ยนะก็อย่างในอเมริกาเนี่ยไอ้บทบาทที่3ท่านว่ามันความคิดอันนี้มันขยายตัวในอเมริกาจุดเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นอเมริกาแต่ว่ามันจะไม่ได้ค่อยเบ่งบานอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวความขัดแย้งมันช้ำเรื่องนโยบายแน่นอนหรือว่าไม่มี2แคมป์มาสู้กันนะครับแต่ว่าในยุโรปเนี่ยน่าจะหลากหลายกว่าI think this development in Germany also has to do with the privilege. It might sound ironic. If you belong to a country which has been one of the most criticized and blamed countries in the world, if you then lose a war and you are completely down, it's a chance to develop skills which winning nations are more difficult to achieve because they think, oh, we are great. But if you are down and shameful, you have chances which others don't have. And that offered an opportunity for Germany and Japan as well after the Second World War. And not to be shy, just to give one example I'm very proud of. I'm not proud of what Germany did in the past, but I'm proud of that after the worst genocide in history on the Jews, the German government decided to put a monument of this horrible act of the Holocaust next to the biggest symbol of the German state, which is the Brandenburg Gate in the center of Berlin, and you have a huge cemetery for the Jews. That is really good. So you have more chances often to learn from defeats than from victories. And that is maybe also a lesson learned for peace building. Be humble. The more humble you are, the more you can do for the transformation of the world.
ประสบการณ์ของเรื่องมณีที่อาจารย์โรเบิร์ตแชร์ครับก็คือว่าโลกการที่ประเทศหรือสังคมที่เป็นผู้แพ้จากการที่เหมือนว่าก้าวร้าวลุกรานรุนแรงในอดีตเสร็จแล้วกลายเป็นผู้แพ้ในสงครามแล้วก็ตกต่ำอย่างรุนแรงเนี่ยไปข้างล่างเลยเนี่ยแล้วก็ฟื้นคืนตัวเองได้นะฮะมีโอกาสมากในแง่ของทางจิตใจมีโอกาสหรือวัฒนธรรมของสังคมเนี่ยในทางจิตใจหรือว่าที่จะยอมรับไอ้วัฒนธรรมสันติภาพหรือว่าการสื่อการประสานการเชื่อมต่อการแก้ปัญหาร่วมกับคนอื่นเนี่ยมากกว่าประเทศที่สังคมที่แบบว่าเป็นผู้ชนะนะฮะในประวัติศาสตร์นะแล้วก็อย่างกรณีสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะหรือว่าเป็นเบรกตรงนี้นะคือเป็นวินเนอร์ตลอดเนี่ยในสงครามในการแล้วก็ในท้ายสุดแล้วรู้ว่าก็ยิงยโสเลยนะเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็กลับอ่อนเปราะบางภายในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งเรื่องของวัฒนธรรมสันติภาพเนี่ยอันนี้ก็ชี้เห็นอย่างมากเลยในกรณีของเยอรมนีนะที่ประสบการณ์อาจารย์โรเบิร์ตว่าความภูมิใจของแกที่มีตอนนี้คือว่าที่เบอร์ลินเนี่ยนะฮะกลางเมืองเบอร์ลินเลยนะครับหมายถึงว่ามันจะมีอนุสาวรีย์สองอย่างตั้งคู่กันที่เดนเดสเบิร์กประตูชัยนะการคือเป็นอนุสาวรีย์ของชัยชนะในประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะของรัสเซียขณะเดียวกันเนี่ยคู่กันเนี่ยมีอนุสาวรีย์สุสานยิวนะรำลึกถึงยิวที่ถูกคนเยอรมันถูกรัฐบาลนาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสงครามโลกครั้งที่สองตั้งคู่กันคืออันหนึ่งคืออนุสาวรีย์ความสำเร็จชัยชนะในอดีตอีกอันหนึ่งเป็นที่เรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์ความอายของชาติเคยทำอะไรไว้คือยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็มันก็เลยเรียกว่าทำการยอมรับตัวเองเนี่ยคือสันติภาพเนี่ยสำคัญมากในสังคมนะคือเรียกได้ว่าคือถ้าคุณจะเป็นนักสันติภาพคุณต้องเป็นคนที่มันเรียกว่า humble คือจะใช้คำว่า humble คือถ่อมตัวยอมรับความผิดพลาดตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะไม่ทำนงตนอะไรเงี้ยนะฮะคือการถ่อมตัวไม่ยอมรับตัวเองเนี่ยนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ยอมรับว่าทำเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับอันนี้เรื่องมาดีเนี่ยคือมีทั้งสองอย่างแล้วก็สามารถจะปรับตัวเองได้โดยวัฒนธรรมของชาติ Excuse me. I would like to know your opinion about the role of CSO for mediating in the deep south of Thailand. With CSO in deep south, the most capacity, I think in the future CSO must be in joint action committee in city zone if his develop go up in the future. I would also, thanks for that remark and question. I think it would be really good if civil society can more mature in the south and can take over this function. Right now, there are some who can do it, but not that many. But it can be expanded, and I think civil society in the south is on the right way, moving in that direction, and whatever needs to be done to provide capacities for this bridge building, for example, the safety zones on the ground is very helpful, and that's one of the areas where Ajahn Srisum-Pop and I are working on, that we have more capacity building events on that. Now I'm afraid we have to stop to allow Ajahn Srisum-Pop to reach his... We have yet finished this last... Yeah, we have not done that, and I think we have to leave it like this. There will be other opportunities for you to learn about this. Hopefully. That's a brief
5 minutes yeah You have to make the decision because it's exactly 11:30 now. yeah 5 more minutes is okay You allow it. yeah Okay, this is just a brief diagram symbolizing, indicating how peace process negotiations on the top level should and could be organized. อันนี้คือว่าโมเดลในการที่ว่ากระบวนการสันติภาพระดับบนเนี่ยนะจะจัดการยังไงนะครับนะสันติภาพระดับบน Now you know most of it in that respect. So we have Party A and Party B, and they are in a conflict with each other, but they have agreed already to have a third party dealing with both of them and helping them to find some kind of compromise. นั่นคือระดับนะทั้งหมด A กับ B คุยกันใช่ไหมแล้วก็มีว่าthird party ฝ่ายที่3มาช่วยนะครับการปฏิบัติต่อ Now, fact is that in every conflict which is negotiated, you have on both sides people who are in favor of the negotiations and who are against. So be prepared that on the state side there are supporters of the process and critics or opponents, and that is on both sides. Let's take the southern case. In the BRN you have people who are supporting that engagement and people who are critical. And you have within the military, I would say, supporters and critics, as well as in the political parties of the country. เพราะนี่คือว่าทั้ง2ฝ่ายทั้ง A และ B ก็มีของตัวเองก็จะมีผู้สนับสนุนผู้คัดค้านการพูดคุยสันติภาพนะครับทั้งฝ่าย A ทั้งฝ่าย B นะครับในกลุ่ม A ก็จะมีทั้ง2ฝ่ายนะครับ So to deal with that, you have to have advisory boards or advisory teams who are willing to help their party with respect to supporters and critics on both sides. เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเรียกว่า advisory board หรือว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยที่จะสามารถจะมาช่วยประสานงานหรือแก้ปัญหากับปีกที่ฝ่ายที่คัดค้านและฝ่ายที่สนับสนุนของทั้ง2ฝ่ายได้นะครับ advisory board คือ both two boards Yeah, they are separate from each other. และแยกกันนะครับคือฝ่ายทั้งของฝ่าย A และก็ของฝ่าย B เพื่อเป็นตัวที่ให้คำแนะนำโดยดึง2ฝ่ายมาจากผู้เป็นต่าง But sometimes, nevertheless, something happens like a deadlock in the negotiations between the two sides, and I understand right now we have such a deadlock on the safety zones. เพราะนี่ว่าบางครั้งก็เกิดทางตามขึ้นในกระบวนการพูดคุยกันนะครับในตอนนี้เกิดขึ้น And then it is wise to have a back channel where people from both sides can get involved, who might be sitting also here but might also only sit here, to brainstorm discreetly with each other how to overcome this deadlock. เพราะนี่มันในจุดที่เป็นทางการเลยนะก็จะเป็นหน้าที่ของ advisory board หรือว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยทั้ง2ปีเนี่ยที่ทำงานมาว่า brainstorm เพื่อจะแบบ back channel เลยก็คือว่าช่องทางที่ไม่เป็นทางการเป็นช่องทางประตูหลังบ้านอะไรเงี้ยนะก็คือมาช่วยกันข้างหลังประตูหลังเนี่ยเพื่อจะมาปรึกษากันว่าลงความเห็นว่าจะหาทางออกในทางการนี้ยังไงนะครับ And in the long run, you anyhow need joint expert groups which can brainstorm together on how to find compromises on the most difficult issues. ในระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีเรียกว่า joint expert group หรือว่าคณะทำงานร่วมของผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยแก้ปัญหาทางการที่เกิดขึ้น And these experts groups
can also give very useful recommendations for the parties directly or for the back channels. ซึ่งคณะทำงานร่วมที่เป็นที่ปรึกษาทางวิชาการหรือว่าผู้ชำนาญการอันนี้นะครับอาจจะทำงานได้ทั้งเพื่อจะซัพพอร์ตพาร์ตี้ A พาร์ตี้ B โดยตรงหรือซัพพอร์ตหรือว่าให้การสนับสนุนต่อแบ็กชันแนลหรือว่าการร่วมมือแบบลับๆที่ไม่เป็นทางการนี้ด้วยนะครับในการที่จะแก้ปัญหาทางการที่เกิดขึ้น And what I would like to say with this diagram is, if you hear about peace negotiations, don't only think of these three. Without all the other actors around, the peace negotiations are not complete. เพราะฉะนั้นข้อสรุปของอาจารย์โรเบิร์ตว่าเวลาพูดถึงการพูดคุยสันติภาพเนี่ยนะอย่าเพิ่งมองแค่ข้างบนตรงนี้2-3ฝ่ายตรงนี้นะต้องมองแอคเตอร์ตัวแสดงทั้งหมดทั้งกระดาษเนี่ยทั้งตัวช่วยตัวสนับสนุนนะทุกระดับเนี่ยนะอันนี้ก็คือเนี่ยกระบวนการพูดคุยจะเดินไปได้ And some people from track 2 and track 3 in civil society often think the only place which is really important and where they should try to get access to is here. And I would like to tell them, don't think that the main thing is happening here. Often the main things are happening here. So think about intelligent ways how you can have access here instead of here. เพราะฉะนั้นเนี่ยพอในภาคประชาสังคมเนี่ยแท็กที่2แท็กที่3ฝ่ายตรงข้ามรวมแท็กที่2แท็กที่3เนี่ยนะฮะทุกวันนี้นะฮะหลายคนก็เรียกร้องว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในการนั่งพูดคุยกับ A จริงๆแล้วถ้าคิดหน้ากระดานอันนี้นะฮะเห็นได้ว่าควรจะคิดในเชิงว่าเข้าไปสู่กระบวนการที่ซัพพอร์ตเนี่ยหลายๆด้านทั้งระบบเนี่ยคือภาครัฐกรมหรือแท็กที่2แท็กที่3เนี่ยควรจะเข้าไปเติมบทบาทเสริมบทบาทขององค์ประกอบอื่นๆที่มาเป็นตัวช่วยตัวสนับสนุนนะทั้งหมดเนี่ยดีกว่าที่จะไปคิดแต่ว่าจะไปนั่งอยู่ที่ A กับ B อะไรเงี้ยกับนี่คือเพราะมันจะเป็นภาพใหญ่นะหลายส่วน Concluding this session, I would like to show you one picture. So I need to leave now. Yeah, you have to leave. So, เดี๋ยวผมขออนุญาตผมไปก่อนกันนะเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์รูปเดี๋ยวผมจะ โอเคจ้า ครับเป็นเย็นกันนะครับ Bye bye. ครับ Can we just switch the light off? ยังไม่เสร็จ Yes. Who can translate for me? สุขประวัติ No, Okay. You see this picture here, and this is a meeting which took place in Westphalia in West Germany in the year 1648. 1648. ก็คือในรูปนี้เป็นการมีตติ้งพบปะกัน Is the Westphalia Treaty? Pardon? Westphalia. In Westphalia, it is the shortly before the signing of the Treaty of Peace of Westphalia. ก็คือเป็นการพบปะก่อนที่จะมีการเซ็นพันธสัญญาpeace สันติภาพ Westphalia ที่เยอรมัน in Germany. In Germany, and that was the peace treaty at the end of the 30 years war of the Protestant and the Catholic kings fighting each other for 30 years. ซึ่งเป็นเกิดขึ้นหลังจาก 20 ปีให้หลังระหว่างสงครามร
ระหว่างศาสนาของคริสต์โปรเตสแตนต์และคาทอลิกเป็นโปรเตสแตนต์กับสงคราม30 ปี สงคราม30 ปีของระหว่างโปรเตสแตนต์และคาทอลิก and they had the negotiations for 1 year, and altogether there were 93 parties participating in the talks. 93 parties discussing for 1 year about the peace of Westphalia. ก็มีการพูดคุยกันใช้เวลาร่วม1 ปีนะฮะโดยที่มีผู้เข้าร่วมแต่ละฝั่งเนี่ยประมาณ93 ฝั่งครับใช้เวลา1 ปีในการพูดคุยกันแล้วก็มีฝ่ายที่เข้าร่วมประมาณ93 ฝั่งไม่ประมาณ93 ฝั่ง And there they decided on creating this system of the sovereignty state which can decide on the religion of its citizens. เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการให้อำนาจชื่อเกี่ยวกับด้านศาสนา So for those people who say that the state is the source of a lot of violence, this was the original sin. Here the state system was created. It means to say that use violence is the sin. Yeah. ก็คือประเทศหรือว่าส่วนไหนที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็คือถือว่าเป็นบาปมีผลเป็นบาป But for people who like the state system, that are particularly the Asian states currently, that was the birth of the paradise. คือ Can you repeat it for the parents? Now, you know, when you think the state was a good invention, then you can be proud because this was the birth of the state. Okay. But for those who think the state was not a good idea, it was the start of the sin in human history. ก็ประมาณว่าอย่างที่บอกตะกี้ก็คือประเทศที่ใช้สงครามหรือว่าความรุนแรงเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่บาปแต่ว่าในทางกลับกันก็มีกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงอะไรประมาณนี้คนที่เห็นด้วยกับรัฐเนี่ยเขาจะพราวเขาจะภูมิใจกับการประชุมครั้งนี้อย่างเสรีจะภูมิใจกับการประชุมครั้งนี้แต่อย่างผมเนี่ยก็จะแบบโอ้ยการประชุมครั้งนี้มันแย่จริงเลยเพราะว่ามันเกิดรัฐขึ้นมา Okay. Another observation you might have already made is there is not a single woman in the picture. หากดูจากในภาพนี้เนี่ยเราไม่สามารถเห็นว่ามีผู้หญิงแม้แต่สักคนเดียวในรูปนี้ But if you look at peace negotiations which are going on currently, not that many women are there. Not that many. Not that many. There are some, but still the men are not only dominating war, men are also dominating peace. ก็คือณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกับการสันติภาพเช่นเดียวกันแต่ผู้หญิงก็ถือว่ายังเป็นกลุ่มที่น้อยมากที่อยู่ในกระบวนการพูดคุยหรือว่ากระบวนการสันติภาพทำงานด้านสันติภาพ So maybe I thought this is a nice closure for our peace building discussion. ก็คิดว่าสิ่งภาพนี้สิ่งที่พูดไปเนี่ยก็เป็นครูเป็นประมาณว่าจุดเด่นหรือว่าเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกหรือว่าตัวอย่างที่ดีสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับสันติภาพเป็นตัวอย่างที่ดี Maybe conclusion if I guess or guess that women need to contribute more. Yes. Yes, that's one empirical result from research is when women are about 50% of a peace agreement,
the likelihood that this peace agreement will be successful is higher than if they are not on board. ก็คือคิดว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่ในการพูดคุยเจรจาด้านสันติภาพเนี่ยสักประมาณ 50% เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีผลดีต่อการพูดคุยว่าทำงานด้านสันติภาพนี่เป็นความคิดของดร. โอเคเข้าใจว่าถ้ามีกันมากกว่า but ผู้หญิงที่ทำมาเองก่อน Any comment on the picture or ได้ค่ะที่ไหนนะเด็กอะไร เหงื่อไหลเลย ในมุมมองของอาจารย์โรเบิร์ตในเรื่องของบทบาทผู้หญิงกับกระบวนการที่เข้าไปมีโอกาสมีส่วนร่วมในเรื่องของกระบวนการสันติภาพณปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์มองว่ามันมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วจะอนาคตเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไง In your perspective, now women also works as a part of the peace building of this negotiation. What do you think about now happening and the future? It will be good or depend on your opinions? well, I think now if you look around the activities which are influenced by the UN, there is already an obligation of 30% of the participants in peace negotiations have to be women and young people. 30%. For example, in the national dialogue in Myanmar, 30% women, 30% youth. Youth means under 30. ครับก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าการทำงานบทบาทของผู้หญิงในด้านสันติภาพก็ถือว่าเยอะซึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างเกี่ยวกับใน UN ที่มีผู้หญิงเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคนที่อายุยังน้อยแล้วก็ยกตัวอย่างของเคสเมียนมาที่มีผู้หญิงร่วมเจรจาร่วมหารือก็ประมาณ 30%ที่มีคำถามแบบนี้เพราะว่ามันจะเห็นความเชื่อมโยงทั้ง3ส่วนที่ว่าเมื่อกี้ค่ะทั้งส่วนที่CSO แล้วก็เรื่องของการดำเนินนโยบายสาธารณะเรื่องของการประสานความร่วมมือทั้ง2-3 ส่วนซึ่งถ้าในมุมมองที่เราเห็นณตอนนี้นะเอาเมืองไทยนะคะผู้หญิงจะเข้าไปอยู่ในทั้ง3 ส่วนแต่ว่าระดับของกลุ่มคนผู้หญิงที่เข้าไปเนี่ยมันจะมีกลุ่มระดับของกลุ่มตัวคนเนี่ยจะแตกต่างกันส่วนที่1เนี่ยจะเยอะ In her opinions, her question includes about her work like a CSO, and her opinion and her piece, the women who are work in CSO in Thailand, mostly in the first time, is serving CSO. Yeah, I agree. That's also my observation. But it's also a worldwide phenomenon. So it's the only exception is the feminist movement. In the feminist movement, women are very active in the advocacy section. No? อาจารย์ก็เห็นด้วยกับความคิดของคุณจินเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ทำการสำรวจเบื้องต้นแล้วก็เห็นด้วย Okay. No more questions. Thank you very much for your attention. Looking forward to your reports. I will send you tomorrow or the latest after tomorrow, also in Thai, the questions, but you already wrote it down. คำถามสำหรับการเช็คโคมเนี่ยอาจารย์ส่งให้วันพรุ่งนี้ช้าสุดคือin the question that answer your take home, we should relate to the story or the theory. No, depend on our. It's your อาจารย์จะ opinion. ฟังความเห็น The more you develop your own ideas, the ใช่ better. เราดิฉันดีเลย ก็ผมถามว่าเนี่ยคือคำถามที่อาจารย์ให้มาสำหรับการบ้านเทคโฮมในสอบนี่ก็คือจำเป็นต้องตอบตามทฤษฎีหรือว่าอะไรที่อาจารย์สอนไหมอาจารย์ก็บอกว่าไม่จำเป็นก็คือใช้ความคิดของตัวเองให้คุณคิด ความต้องเหมือนแต่ว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในทางออกตรงนี้ด้วยใช่ไหม ก็เขียนในคำตอบ โอเค
ได้ขอบคุณค่ะ